บสนุนโดยเครื่องปรับอากาศ Star Air ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมคอมเมนต์กันหน่อยนะฮะใครมือไวนะครับทุเรียนได้เมื่อวานนี้นะก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ทางด้านโลกออนไลน์การขายของไลฟ์ทุเรียนของคุณพิมพ์ริพายคุณผู้ชมครับลูกละ100 บาทใครได้ช่วยคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยเยอะๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับแต่กระแสดราม่าของการไลฟ์ทุเรียนของคุณพิมพ์ริพายนะครับมันก็ยังมีอยู่ต่อเนื่องก่อนไลฟ์ก็มีดราม่าแล้วนะครับไลฟ์ก็มีดราม่าตอนนี้ยิ่งมีดราม่าหนักกันไปใหญ่นะครับก็มีแง่ดีอยู่นะแง่ดีก็คือว่าทำให้ตลาดทุเรียนก็กลับมาคึกคักนะครับนี่คือมุมดีที่มันมีอยู่แต่มันก็มีมุมที่น่ากังวลอยู่เหมือนกันนะครับเพราะบางคนก็สะท้อนกลับมาบอกเดี๋ยวก่อนนะมันจะตรงปกหรือเปล่าข้อที่1บางคนบอกว่าเนี่ยออเดอร์ไปเมื่อวานนี้วันที่28 เมษายนนะครับปรากฏว่ารอรับอีกทีหนึ่งคือสิ้นเดือนพฤษภาคมบางคนเนี่ยไปมิถุนายนแล้วนะครับเอ้าทำไมนานกันอย่างนี้นะครับส่วนแง่มุมที่อาจจะออกมาในทางด้านของการถูกวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างหนักภาพลักษณ์มาในทางลบค่อนข้างหนักก็คือท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านสุภจีคุณผู้ชมครับอันนี้มีคนวิพากษ์วิจารณ์หนักถึงขนาดกูรูการเมืองก็ออกมาบอกคอยดูนะกูรูการเมืองคนดังคนเนี้ยบอกแล้วนะคอยดูนะว่าภูมิใจไทยจะลอยแพท่านสุภจีหรือเปล่าเพราะสไตล์ของท่านสุภจีฮะก็คือเป็นรัฐมนตรีคนนอกที่เวลาทำงานทีมงานก็อาจจะไว้เนื้อเชื่อใจนะทีมงานนอกไม่ได้ใช้ทีมงานที่เป็นพรรคการเมืองนะครับคุณผู้ชมครับก็เลยจะเห็นว่าปรากฏการณ์ดราม่าต่างๆที่มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของดราม่าทุเรียนจะไม่เห็นคนในพรรคภูมิใจไทยหรือคนการเมืองเนี่ยออกมาพูดแทนหรือมาแก้ต่างแทนมันก็เป็นมุมมองมุมหนึ่งเท่านั้นของกูรูท่านนี้นะครับก็บอกดูดีๆนะถ้าแบบเนี้ยมีโอกาสที่อาจจะถูกลอยแพโดยพรรคภูมิใจไทยหรือไม่อันนี้เห็นใจท่านสุภจีนะครับคุณผู้ชมแต่การเมืองก็คือการเมืองก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปนอกเหนือจากนี้เรื่องของค่าไฟเตรียมตัวนะครับเพิ่มขึ้นแน่นอนใช้มากจ่ายมากครับค่าไฟใหม่เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ลงไปพร้อมกันและอีกหนึ่งประเด็นที่ผมได้ข่าวนี้มาก็อยากจะถามแขกรับเชิญผมทั้งสองท่านเช่นเดียวกันในที่นั่งรายการตอนนี้ก็คือคนไทยที่ออกไปเที่ยวต่างประเทศนะครับกลับกลายเป็นว่าเราต้องจ่ายตังค์นะมีแนวคิดแบบนี้ก่อนนะยังไม่ได้ผ่านครม.ทั้งสิ้นแต่มีแนวคิดว่าจะเก็บตังค์คนที่เดินทางออกนอกประเทศคนไทยออกนอกประเทศคนละ1,000 บาทเขาบอกว่าจะเอาเงินตรงนี้แหละซึ่งคาดการถ้าเก็บได้จริงๆเนี่ยปีนึงได้ประมาณสัก10,000 ล้านบาทเนี่ยเอามาช่วยโครงการต่างๆไทยเที่ยวไทยเองไปบำรุงสถานที่ท่องเที่ยวและเป็นกุศโลบายที่ทำให้คนไทยเนี่ยไม่ไปต่างประเทศแล้วเที่ยวในเมืองไทยมันใช่อย่างนั้นจริงหรือเปล่าส่วนดราม่าต่างประเทศคุณผู้ชมครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์หลายคนก็บอกว่าท่านเนี่ยโอ้โหทำไมมารยาทเนี่ยน้อยเหลือเกินบางคนก็บอกว่าไม่มีมารยาทเลยด้วยซ้ำนะฮะล่าสุดกับกรณีนะที่กษัตริย์ของอังกฤษนะท่านก็เสด็จเดินทางนะไปที่สหรัฐอเมริกาก็กลายเป็นว่าคุณผู้ชมมีภาพนี้ออกมาครับควีนคามิล่ากำลังเช็คแฮนด์นะฮะปรากฏว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เดินมาตัดเลยฮะโอ้โหดราม่ากระหน่ำนอกเหนือจากนี้มีภาพของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับนะฮะคิงส์ชาร์ลส์คู่กันและเขียนแคปชั่นคำบรรยายกษัตริย์2 องค์เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่ฮะ two kings เขียนอย่างเงี้ย White House ทำเนียบขาวเขียนอย่างเงี้ย two kings เฮ้ยเกินไปหรือเปล่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คุณไม่ใช่กษัตริย์แต่เขียนอย่างเงี้ยเอาละวันนี้ดราม่าขนาดนี้อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนคุณผู้ชมครับท่านแรกครับมาในรายการครั้งแรกแล้วผมขออนุญาตท่านเป็นครีเอทีฟโฆษณาและนักออกแบบแคมเปญการเมืองนะครับคุณประกิต กอบกิจวัฒนาครับสวัสดีครับอาจารย์ครับคุณทิศครับส่วนซ้ายมือของผมครับนักวิเคราะห์การเมืองอิสระนะฮะคุณศักดานพประสิทธิ์ครับสวัสดีครับคุณศักดา สวัสดีครับ คุณหน้าคุณตากันดีนะครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับเอาประเด็นเรื่องของดราม่าทุเรียนกันก่อนแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้อย่างที่คุณผู้ชมทราบนะอาจารย์นะรวมถึงท่านคุณศักดานะครับคุณพิมพ์ริพายโพสต์คลิปโปรโมทนะโชว์ทุเรียนเกรดพรีเมียมลูกใหญ่ภูเต็มสวยงามผมมันไม่ใช่คนทานทุเรียนนะก็เลยไม่รู้ว่าตกลงมันสวยไม่สวยยังไงแต่เอาละที่เขาบอกว่าเฮ้ยโอ้โหตอนโชว์ว่าสวยแล้วตั้งราคาลูกละ100 บาทตั้งเป้าขายคือเนี่ย1 ล้านลูกครับ
ปรากฏว่าในคลิปเนี่ยมีคุณสุปจีเดินเข้ามาอยู่ร่วมการันตีด้วยนะครับทำให้บางคนเชื่อว่าทุเรียนเกรดพรีเมียมราคา100 บาทเนี่ยมีอยู่จริงแต่พอถึงไลฟ์จริงๆครับคุณผู้ชมทุเรียนราคา100 บาทไม่ใช่ลูกใหญ่พรีเมียมเหมือนในคลิปที่โปรโมทครับแต่เป็นทุเรียนที่ชาวสวนเรียกว่าทุเรียนปักแป๊กก็คือลูกจิ๋วอะขนาดน้ำหนักไม่เกิน1 กิโลกรัมอะหรือเอาง่ายๆคือเขาบอกเป็นทุเรียนตกเกรดบ้างแหละบางคนเรียกว่าทุเรียนโบเค้บ้างแหละทั้งที่ก่อนหน้านี้เธอพูดไว้แบบนี้นะคุณพิมพ์ริพายพูดแบบนี้ฟังเสียงครับตัดจากสูตรค่ะปกติซื้อมาเนี่ย600-700คันนั้นเองอย่างเงี้ยอยากขายลูกละ100ค่ะล้านลูกพอดีเพื่อนรักเยอะค่ะ ได้ไหมคะ ต้องได้สิคะทำไมจะไม่ได้ล่ะคะสำหรับคนไทยต้องได้กินของดีและของถูกพิมพ์รี่จะช่วยไหมคะ ช่วยค่ะ ปกติซื้อมาเนี่ย600-700คันนั้นเองอย่างเงี้ยอยากขายลูกละ100ค่ะล้านลูกพอดีเพื่อนรักเยอะค่ะ ได้ไหมคะ ต้องได้สิคะทำไมจะไม่ได้ล่ะคะสำหรับคนไทยต้องได้กินของดีและของถูกพิมพ์รี่จะช่วยไหมคะ ช่วยค่ะ ท่านสุปจีการันตีครับอาจารย์ประกิตฮะอาจารย์กูรูทางด้านของโฆษณาครีเอทีฟนะฮะแคมเปญต่างๆออกแบบแคมเปญการเมืองแบบนี้มันคือเป็นแคมเปญออกมาแน่นอนแหละถูกต้องไหมฮะ แน่นอนครับแต่ประเด็นคือออกมาเหมือนมาการันตีเลย ครั ว่า บ ใช่แต่ ครับ สุดท้ายความจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น คือแคมอันเนี้ยผมคิดว่าเป็นแคมเปญที่ออกแบบโดยกระทรวงพาณิชย์กับพิมพ์ริพายอยู่แล้วคือการที่คุณมาเซตอัพโทรศัพท์ แล้วก็ก็เลยกตัดมาคุณสุปจีเดินมารับอะไรเงี้ยคือมันทุกอย่างมันถูกออกแบบมาเพื่อการนี้ แต่ทีนี้ผมคิดว่าเรื่องที่สำคัญคือว่า ผมว่าเรื่องนี้มันสื่อสารกันผิด คือพูดง่ายๆว่าทุเรียนเนี่ยลูกละ100หรือกิโลละ100คือหมายถึงว่าวันนี้ทุเรียนที่ขายกันอยู่ในตลาดนี่ที่เป็นเกรดพรีเมียมก่อนนะครับ รวมถึงราคาที่เป็นต้นทุนของคนขายที่พูดง่ายว่า ตัดออกมาจากสวนขายเนี่ยต้นทุนเนี่ยเขาอันนี้ก็ญาติผมก็อยู่ที่จันทบุรีหลายคนที่เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับทุเรียนเนี่ยเขาจะพูดกันเสมอใน 4-5 ปีเนี่ยว่าต้นทุนของทุเรียนเนี่ยถ้าขายต่ำกว่ากิโลละ100เนี่ยขาดทุน กิโลละนะ ไม่ใช่ลูกละ นะ ไม่ใช่ลูกละ ทีนี้ลูกที่คุณพิมพ์ริพายถือผมไม่ได้เชี่ยวชาญถึงขนาดจะบอกได้ว่าแต่ผมว่าอันเนี้ยเป็นเกรดพวก AB คือดูจากขนาดของลูกนะลูกเนี้ยน่าจะตกที่ 3-4 กิโลพูดง่ายถ้าคุณขายกิโลลูกละ100เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมต่อให้คุณขายกิโลละ100ลูกนี้ก็ต้องมีราคาถึง 400-500ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการสื่อสารเนี่ยมันก็เลยทำให้เขาเรียกนะคนที่ดูเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าทุเรียนที่จะมาขายคราวนี้เนี่ยเกรดพรีเมียมอย่างนี้ไม่ใช่เกรดที่พูดง่ายเกรด C เกรด D หรือที่เขาบอกทุเรียนปอกแป๊ก ทุเรียนปอกแป๊กเนี่ยคือพวกนี้คือ C กับ D หมดถูกไหมฮะซึ่งตอนหลังๆเนี่ยวัน2 วันเนี่ยคุณบิมรี่พายก็ออกมาชี้แจงด้วยซ้ำไปว่าไอ้ที่เขาไปซื้อเนี่ยก็ไม่ได้เกรดของพรีเมียมถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นผมว่าอันเนี้ยมันเป็นงานที่ตัวรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีเองอ่ะส่งสารผิดในมุมของครีเอทีฟโฆษณาเวลาดูนี่คือคอมมิวนิเคชันสารออกมาผิดถูกมันก็ทำให้เขาเรียกนะคนรับสารตีความไปอีกแบบหนึ่งถูกไหมฮะแล้วก็เกิดความคาดหวังโอเคว่าเฮ้ยฉันจะได้กินเขาเรียกนะทุเรียนพรีเมียมในราคาลูกละ100 บาทนี่คือการสื่อสารที่ทีนี้การสื่อสารนี้มันก็ไปกระทบเขาเรียกนะมันทำให้ราคาในตลาดเนี่ยมันกระเพื่อมไปถึงเกษตรกรเจ้าของสวนถูกไหมฮะคือผมคิดว่าอันนี้มันกระทบคือมันส่งแรงกระเพื่อมไปทั้งตลาดไม่ใช่แค่คือเราคงแค่โฟกัสเรื่องของพิมพ์ริพายอย่างเดียวไม่ได้โอเคมันไปทั้งวงการเลยนะฮะมันไปทั้งหมดเลยโอเคอันนี้คือมุมของครีเอทีฟนะฮะครีเอทีฟโฆษณาคุณผู้ชมครับคราวนี้มุมของการเมืองบ้างดีกว่านะครับคุณศักดาเข้าประเด็นเลยนะฮะว่าตกลงภาพลักษณ์คุณสุปจีเนี่ยออกมาการันตีแบบนี้มันกระทบกับคุณสุปจีกับกระทรวงพาณิชย์มากน้อยแค่ไหนครับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมากทางลบเลยมากและทางลบในหลักสัดส่วนนะเนื่องจากเราวิเคราะห์ในมุมมองของทางการเมืองเนื่องจากคุณสุปจีเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลเรื่องของการค้าขายในกรณีนี้เนี่ยมองได้3มุมมองด้วยกัน
1. ในเรื่องของการพาณิชย์ที่รัฐมนตรีรับผิดชอบ 2. ถ้ามองในลักษณะของการต้องการที่จะระบายสินค้า ครับ โดยเฉพาะทุเรียนในกรณีนี้เนี่ยก็มองในมุมของเรื่องเศรษฐศาสตร์ มองอีกมุมหนึ่งซึ่งจะหลีกเลี่ยงไม่ได้กับรายการนี้ก็คือบุคคลสาธารณะโดยรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ทำบทบาทนี้ในฐานะผู้กำกับและกำหนดนโยบายได้หรือไม่และเหมาะสมหรือไม่ และอย่างที่อาจารย์ว่าล่ะเป็นการส่งสัญญาณผิดไปหรือไม่ ประเด็นสำคัญกลับมาอยู่ที่ว่า การที่ทำอย่างนี้ผมเชื่อว่ามีเป้าหมายปลายทางอยู่ที่ว่า สินค้าการผลิตโดยเฉพาะทุเรียนเนี่ย ครับ มันกำลังที่จะล้นมากกว่าทุกๆปี ถ้าเทียบจากตัวเลขที่ว่ามาปีนี้จะมากกว่าทุกๆ ปี 30 กว่า%. กำลังจะล้นถูกต้องไหม กำลังจะล้น นั่นหมายความว่าเลยเกิดการขายเกิดการ ใช่ ไลฟ์แบบนี้เพื่อที่จะระบายของออก ใช่ แต่ทำไมมีบางคนหลายคนบอกว่าเนี่ยออเดอร์เมื่อวานนี้กว่าจะได้อีกทีหนึ่งพฤษภามิถุนา ใช่ ตกลงมันล้นจริงเหรอ คือมันกำลังจะล้น ผมไม่รู้ผมไม่มีความรู้เรื่องทุเรียน มันเป็นฤดู ผลไม้เนี่ยต้องออกตามฤดู โอเค ภาคตะวันออกอะนะ อ่าฮะ โดยเฉพาะทุเรียนและผลไม้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องผลไม้อย่างเดียว มันต้องเป็นผลไม้ทุกอย่าง โอเค ที่เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรด้วย เรื่องนี้จริง ๆ ถ้าเป็นระเบียบการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย ครับ พาณิชย์มีหน้าที่ในการขายสินค้าการผลิตที่ผลิตโดยธรรมชาติ ครับ สินค้าพืชผลทุกอย่าง ครับ มันต้องหารือกับกระทรวงเกษตรด้วย เพราะเขาเป็นต้นทางในการผลิต โอเค ทีนี้ถ้าเรามาดู อ่ะ ขออนุญาตนิดหนึ่งว่า ถ้าหากว่าเรามาดูเนี่ยในเรื่องของการค้าขายตรงนี้เนี่ยเพื่อถ้ามองในเรื่องของเศรษฐศาสตร์เนี่ยดีมานด์ซัพพลายเมื่อสินค้าเนี่ยมันมีล้น พอถึงฤดูที่มันออกมาเดือนหน้า 2 เดือนหน้าจะมากเลยนะ ทุเรียนในภาคตะวันออกอ่ะมันไม่ใช่ทุเรียนอย่างเดียว มังคุดลำไยอะไรนี้ก็จะมาก ฉะนั้นก็เกิดแนวความคิดของกระทรวงพาณิชย์ในฐานะเป็นต้นเรื่องอ่ะว่าเร่งระบายการขาย ทีนี้เร่งระบายการขายก็เข้ามาสู่การสื่อสารในเชิงพาณิชย์ว่า เมื่อคุณเอาภูที่มีอยู่ และคุณก็มาสื่อความหมายว่าขายลูก แต่ความเป็นจริงคนที่เขากินผลไม้โดยเฉพาะทุเรียนเนี่ยเขากินเป็นกิโลเขาไม่ได้กินเป็นลูก เพราะฉะนั้นก็จะตรงกับที่อาจารย์ไปกินบอกว่า ใช่ มันคือการสื่อสารที่ผิดพลาด ใช่ อ่ะเดี๋ยวเนื้อเสริมนิดเดียวฮะเดี๋ยวผมจะต้องพักละ คือเสริมนิดเดียวคือพอดีเมื่อกี้คุณดินพูดถึงเรื่องทุเรียนเนี่ยจริงๆทุเรียนเนี่ยมันไม่ใช่แบบออกมาทั้งเขาเรียกนะทั้งล้านลูกพร้อมๆกันมันเป็นล็อตมันเป็นเขาเรียกช่วงเวลาที่มันสุก อะไรของ ช่วงเก็บของเขาเนี่ยอย่างทุเรียนเนี่ยจริงๆตัดมาตั้งแต่เดือนเมษาแล้ว ฮะ แต่ว่าล็อตที่2เนี่ยมันกำลังจะตาม กำลัง มา มา ล็อตที่3ล็อตที่4ที่มันก็เลยนะไอ้ล็อตที่3ที่4 มันต้อง นี่แหละ ไล่รุ่ มัน นจะ กันไง ทำมันจะให้รุ่นกัน เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราพูดกันถึงว่า ตอนเนี้ยทุเรียนจะล้นตลาดคือตอนที่มันจะมาในวันข้างหน้า แล้วก็ โอเค อย่างกรณีของคุณพิมพ์ริพายเนี่ยอย่างคุณ อ่า ออเดอร์วันนี้ ครับ ไม่ได้หมายถึงคุณมีของทันทีนะครับ ครับโอเค จะได้เข้าใจ คือจะได้เข้าใจตรงกัน เพราะฉะนั้นเวลาคุณส่งสัญญาณผิดคุณให้ความรู้กับตลาดผิดอ่ะนั่นแหละมันเป็นปัญหาที่ เพราะ เรื่องนี้ มีข้อมูลอาจารย์เดชรัตน์ของพรรคประชาชนก็บอกว่าเฮ้ยตอนนี้ทุเรียนไปจีนได้ดีอยู่นะ ใช่ ไม่ได้ล้น ดีอยู่ มัน แล้ ก็ ว ไปดีอยู่นะ ใช่ แล้วมันจะล้นตรงไหนอะไร ภาค ยังไง การผลิตมันกำลังจะมีมา มัน พาณิชย์ต้องแก้ไขหรือหาตลาดหรือดูราคาให้มันเพิ่มเติมเสริมขึ้นมา เลยกลายเป็นคำถามไงว่าเอ๊ะตกลงสุดท้ายสุดข้อมูลข้อเท็จจริงมันคืออะไรยังไงกันแน่นะครับคุณผู้ชมครับ แต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับคุณเทพไทยโพสต์เอาไว้น่าสนใจคุณเทพไทยเสนพงศ์นะฮะกูรูการเมือง บอกว่ารอดูภูมิใจไทยจะลอยแพคุณสุปจีหรือเปล่า อันนี้เป็นอีกประเด็นที่ต่อเนื่องจากเรื่องนี้นะคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยต่อเรื่องของทุเรียนยังมีอยู่นะฮะ ครับ เพราะว่าคุณพิมพ์ริพายเนี่ยน้ำตาไหลน้ำตาคลอก่อนที่จะมีการไลฟ์อธิบายถึงเรื่องของการออกไป แล้วก็ลงนะชาวสวนไม่ยอมขายทุเรียนให้อะไรก็ว่าไปนะครับคุณผู้ชมครับ และจะมีกูรูอีกท่านหนึ่งนะนักวิเคราะห์การเมืองอีกท่านหนึ่งครับอาจารย์ศิโรจน์ ค้ำไพบูลย์จะมานั่งในรายการในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ สนับสนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทย ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้กลับมาช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับผมไปเถียงขอต้อนรับนะครับนักวิชาการอิสระอาจารย์ศิโรจน์ ค้ำไพบูลย์ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับมาพูดคุยกันต่อ โทษที ยังอยู่กับ มาช้าหน่อย เม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็น ผมไปหาทุเรียนลูกละ100อยู่ครับ หาตั้งแต่เมื่อคืนครับ เอฟอยู่อะ ใช่ผมหาตั้งแต่เมื่อคืนผมอยากได้ทุเรียนเกรดครีมมี่พรีเมียม ลูกละ ฉ่ำๆลูกละ100 ลูกที่พิมพ์ริพายถือไหม ผมหาตั้งแต่เมื่อคืนนะพี่ เจอไหมฮะ ไม่เจอครับ หาจนถึงวันนี้ยังไม่เจอเลยครับเนี่ย ยังไม่เจอ ทุรียนเนี่ย อย่าง ส นี้ รุป นะ ว่าเขาเป็นลูกหรือเป็นโล ไม่รู้เขา ก็เขาบอกว่าลูกละ100คุณผู้ชม เขาบอกลูกละ100 คืออย่างนี้ ใช่ คุณผู้ชมครับภายในการไลฟ์ของคุณพิมพ์ริพายยังมีขายทุเรียนอีกหลากหลายขนาดนะฮะหลายราคาด้วยกันนะครับเช่นน้ำหนัก 1.2 ถึง 1.9 กิโลกรัมราคา 150 บาท จนไปถึงเขาบอกเกรดพรีเมียมนี่ของจริงนะเขาเรียกว่าทุเรียนมูซานคิงฮะที่ขายลูกละเกือบ10,000 บาทนะไม่ใช่ลูกละ100ทั้งหมดตามที่โฆษณาไว้ตอนแรกคุณผู้ชมครับซึ่งช่วงหนึ่งในการไลฟ์ของคุณพิมพ์ริพายปรากฏอย่างนี้ น้ำตาคลอร้องไห้ ระบายออกมาบอกว่าถูกกระแสโจมตีจนหาซื้อทุเรียนยากขึ้น บางสวนก็ขึ้นราคาใส่เธอเลย เพราะบอกว่าเธอเป็นตัวป่วนตลาด ฟังบางช่วงบางตอนแล้วเดี๋ยวฟังอาจารย์ศิโรจน์วิเคราะห์ครับฟังครับ คนไทยมี 70 ล้านคน เป็นเจ้าของสวนทุเรียนไปแล้ว 71 ล้านคน เราจะขายทุเรียนให้ทุกท่าน ไม่สนว่าจะกำไรหรือขาดทุน ถ้าเกิดว่า มีแค่คนสนใจ นั่นหมายความว่าเกษตรกรของเรา ขายได้มากขึ้น ทุเรียนคือความภาคภูมิใจของเรา อย่าปล่อยให้ความภาคภูมิใจนั้น มันเน่าสลายค่ะเพื่อน อย่าปล่อยให้ความภาคภูมิใจนั้นมันเน่าคาสวน มันล้นตลาด เพราะคนไทยไม่เห็นค่าพิมไม่ได้เป็นแม่ค้าที่รวยที่สุดค่ะ แต่พิมอยากเห็นคนไทย รักแล้วก็หวงแหนอาชีพเกษตรกร เห็นใจชาวสวนด้วยกัน ขอแค่พลังเล็กๆของเพื่อนรักที่อาจจะโดนตำหนิเรื่องราคา แต่ไม่อยากเห็นคนไทยทิ้งกันในยามวิกฤต คนไทยมี คุณผู้ชมครับจากปรากฏการณ์ครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมคนที่มีแต่ได้กับได้นะที่เขาวิเคราะห์กันนะครับก็คือคุณพิมพ์ริพายไม่ว่าเธอจะถูกตำหนิหรือถูกชื่นชมนะครับแต่สุดท้ายได้ยอด engagement ครับ ได้ยอดขายถูกต้องไหมครับแต่คนที่ดูเหมือนว่าโอ้โหจะเหนื่อยก็คือคุณสุปจีเมื่อเช้านี้ดูเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ของพี่หมาแก่พี่ดนัยนะครับกับคุณอมรรัตน์คุณแมวสาวนี่นะครับวิพากษ์วิจารณ์แบบแรงๆตรงไปตรงมาเลยแล้วเขียนหัวข้อบอกว่าพิมพ์รีปังคือแบบสุดยอดเยี่ยมปังแต่สุปจีหมดรูปอาจารย์ศิโรจน์เห็นไหม พูดจริงๆนะถ้าผมไม่เกรงใจคุณสุภจีผมจะใช้คำแรงกว่าพี่หมาแกอีก อุ้ย สุภเจ๋ง เจ๊งเลยเหรอ สุภเจ๋งดีครับเพราะภาพคุณสุภจีก่อนหน้านี้ดีนะ อ่า แล้วพอมามีเรื่องทุเรียนเนี่ยโอเคตอนมีเรื่องลงมะพร้าวก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่พอมามีเรื่องทุเรียนเนี่ยหนักเลย คือก่อนจะมีเคสพิมพ์ริพายเนี่ยเธอไปไลฟ์ขายของกับลงจีนก่อนนะครับแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าไปขายกับจีนทำไม ครับ ตังค์ใครได้อันนั้นก็เสียศูนย์ครั้งที่หนึ่งพอเสียศูนย์ครั้งที่หนึ่งเนี่ยคนก็บอกเฮ้ยคุณสุภจีคุณขายกับพิมพ์ริพายดีไหมวันที่สองเธอเลยขายกับพิมพ์ริพายเลยพอถึงตอนนั้นเนี่ยมันพังเลยนะครับผมคิดว่าที่มันพังเพราะอย่างนี้นะครับแยก 2 เรื่องก่อนนะปัญหาพิมพ์ริพายเรื่องหนึ่งปัญหาคุณสุปจีเรื่องหนึ่งปัญหาคุณสุปจีคืออะไรปัญหาคุณสุปจีคืออย่างนี้นะครับคือวันก่อนเนี่ยผมก็ไปนั่งคุยกับคุณสุปจีประมาณ4 ชั่วโมงนะเข้าใจความคิดคุณสุปจีถูกหรือผิดแล้วแต่นะแกคิดว่ามันจะมี2เรื่องที่แกจะทำในฐานะรองนายกรัฐมนตรีพาณิชย์เรื่องที่1แกจะเร่งขยายตลาด ครับ นะครับแล้วไอเดียแกในการเร่งขยายตลาดเนี่ยแกคิดอย่างนี้นะครับว่าแกจะโฟกัสที่จีนซึ่งโอเคคุณทินก็รู้ว่าจีนในตลาดใหญ่ใครๆก็คิดได้ไม่แปลกแต่กระทรวงพาณิชย์ยุคนี้เขาคิดอย่างนี้ว่าในการโฟกัสที่จีนเนี่ยเขาจะไปล็อกเป้าเมืองรองคือคนไทยในเวลาขายมันจะโฟกัสปักกิ่งเซี่ยงไฮ้ เมืองใหญ่ แต่กระทรวงพาณิชย์รอบนี้เขามีแมปปิ้งว่าเขาจะไปโฟกัสเมืองรองหลายๆเมือง แล้วก็จะขยายตลาดนะครับอันนี้คือโจทย์ที่หนึ่งที่แกจะทำก็คือขยายตลาดไปยังเมืองรองนะครับซึ่งกำลังซื้อมันก็เยอะนี่อันที่สองที่แกคิดนะครับซึ่งผมคิดว่ามันเลยเป็นเหตุผลให้แกเข้าไปจอยกับการไลฟ์กับหลงจีนหรือว่ากับคุณพิมพ์ริพายคือแกเชื่ออย่างที่เมื่อกี้ทุกคนคุยกันว่าเดี๋ยวมันจะมีการล้นตลาดของทุเรียน มีความเชื่อตรงนั้นว่ามัน มีความ จะล้น เชื่อตรงนั้น แล้วคุณสุปจีเนี่ยผมคิดว่าณเวลานี้เรื่องหนึ่งที่เราจะต้องรู้แล้วว่าแกคิดยังไงคือว่าแกเชื่อว่ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยมีกลไกในการสร้างดีมานด์การบริโภคในประเทศได้ อันนี้คือความเชื่อคุณสุปจีแล้วหลังจากนี้เราจะเห็นบทบาทรัฐบาลไทยในยุคกระทรวงพาณิชย์ยุคคุณสุปจีเนี่ยเล่นเกมพยายามจะกระตุ้นดีมานด์กระตุ้นดีมานด์กระตุ้นดีมานด์ สร้าง ตลอด ความต้องการ ใช่ ในเมืองไทย ใช่ จากคนไทย ใช่ โดยกระทรวงพาณิชย์ ใช่เขาเชื่อว่าเขาสามารถกระตุ้นได้เพราะฉะนั้นมันถึง โอเค นำมาสู่วิธีคิดเรื่องทุเรียน ถ้าเชื่อว่าทุเรียนมันจะมีเกินมา 33%ต้องกระตุ้นความต้องการบริโภคในประเทศ เพื่อที่ ให้พุ่ จะระบายของ ใช่ ทีนี้มันก็จะกลับไปสู่ปัญหาที่พี่แมวพูดเมื่อสักครู่นี้คือว่ารัฐบาลเชื่อว่ามันมา 33%แต่ตัวเลขนี้ชาวสวนไม่เชื่อ
สังเกตไหมครับคุณแพรรี่เวลาวิจารณ์เนี่ยเขาไม่เชื่อเรื่องนี้เลย เพราะวันนี้ทุเรียนที่มันออกมาเนี่ยมันคือทุเรียนไม้แรก ทุเรียนไม้แรกเนี่ยมันยังไม่เกิดปัญหาทุเรียนเฟ้อนะตามทฤษฎีเนี่ยกระทรวงพาณิชย์เขาเชื่อว่าทุเรียนมันจะเฟ้อเนี่ยคือหลังจากเนี้ยประมาณเดือนพฤษภาเพราะฉะนั้นเกมที่คุณสุปจีเล่นนะครับผมเข้าใจเกมแกอย่างนี้ เมื่อวานคุณพิมพ์ริพายไลฟ์ใช่ไหมแล้วก็อีกเดือนหนึ่งจะได้ทุเรียนคือถ้ามองแบบนี้เนี่ยเราเฮ้ยอะไรวะนึกว่าสั่งปุ๊บได้ปั๊บแล้วก็บอกด้วยว่าจะได้กินทุเรียนครีมมี่เกรดพรีเมียมลูกละร้อย ถ้าแบบประชาชนคนทั่วไปก็เข้าใจว่าตอนนี้มันมีทุเรียนล้นไงเขาเลยมาไลฟ์ก็คือต้องได้ของ แล้วเราต้องได้ของกินเลย ปรากฏว่าไม่ใช่ไงมันต้องรอไปอีกเดือนหนึ่งนะครับผมไม่รู้ว่าคุณพิมพ์ริพายคิดยังไง แต่ผมอ่านใจกระทรวงพาณิชย์เขาคิดอย่างนี้ว่าเขาต้องการทำให้เกิดพรีออเดอร์ยอดทุเรียนนึกออกไหมวันนี้ที่เมื่อวานไลฟ์กันเนี่ยมันคือการทำพรีออเดอร์ยอดทุเรียนซึ่งเขาเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะไปลากให้ราคาทุเรียนเนี่ยมันไม่ลงอันนี้แหละต้องไปพิสูจน์กันเดือนหน้าว่าตกลงเนี่ยราคาทุเรียนที่เขาบอกว่านี่เกมเสี่ยงนะนั่นคือเกมราคาครับเกมเสี่ยงเลยนะใช่ ทีนี้เกมราคาอันนี้มันไม่ค่อยแฟร์กับชาวสวนเท่าไหร่ก็อย่างที่พี่มาหรือว่าหลายๆท่านทราบว่าชาวสวนเนี่ยด่าเยอะมากเพราะว่ารอบนี้เอาอย่างนี้สำหรับผมเนี่ยนะทุเรียนเนี่ยสำหรับชาวสวนเหมือนคนซื้อหุ้น IPO นะครับมีตังก็เอาตังไปลงทุนซื้อปุ๋ยซื้อน้ำจ้างแรงงานมาเหมือนคนมีตังซื้อหุ้น IPO แล้วพอหุ้นมันเข้าตลาดปุ๊บเนี่ยรัฐบาลบอกว่าไอ้หุ้นที่เข้าตลาดเนี่ยตกแน่เจ๊งแน่เนี่ยราคาต่ำกว่าพาแน่เดี๋ยวผมเป็นชาวสวนผมก็โกรธเฮ้ยของเพิ่งขายหุ้นเพิ่งเข้า IPO เทรดวันแรกรัฐมนตรีบอกว่าหุ้นคุณยังไงก็เจ๊งพูดไม่ได้คุณศักดาบอกก่อนหน้านี้ว่าเนี่ยภาพลบเลยคุณสุภจีออกมานี่คือแบบเนกาทีฟอาจารย์เห็นด้วยไหมว่านี่ภาพครั้งนี้ออกมาผมว่าหรือว่ายังมีโอกาสเนกาทีฟแต่ต้องไปดูว่าหลังจากนี้สักเดือนหนึ่งราคาจะลงจริงหรือเปล่าถ้าราคาลงจริงนะครับคนจะยิ่งด่าคุณสุปจีก็คุณบอกว่าคุณทำวันนี้เพื่อพยุงให้ราคาไม่ลงไงอันนี้คือเกมเสี่ยงนะเกมเสี่ยงซึ่งนี่คือสิ่งที่คุณสุปจีจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆอาจารย์ศิโรจน์ครับประเด็นมันอยู่ตรงนี้ในฐานะกระทรวงพาณิชย์เป็นผู้กำกับดูแลการขายการกำหนดราคาหรือการควบคุมราคาสินค้าวันนี้เนี่ยเวลาออกมาพรีเซนต์ในเรื่องของการขายแล้วบอกว่าลูกละร้อยประเด็นมันอยู่ที่ว่าทุเรียนในชั่วโมงนี้จะมากหรือจะน้อยที่คาดหวังจะมา33%หรือจะมาถึง2 ล้านตันเนี่ยปรากฏว่าราคามันจะต่ำกว่านี้ไหมถ้าต่ำกว่านี้แล้วดำไว้ตรงนี้แล้วมันไม่ต่ำผมว่าอันนี้ไม่เจ๊งแต่ถ้าในอนาคตแล้วมันสูงไปกว่านี้เนี่ยวันนี้ที่กำหนดราคาไว้100เนี่ยถือว่าไปกดราคาตลาดนะเป็นการแทรกแซงเป็นการปั่นแล้วทำให้เกิดความเสียหายต่อการพาณิชย์นะเนี่ยผมอันนี้น่าสนใจใช่อันนี้เป็นประเด็นเพราะนิดหนึ่งในประเด็นนี้ผมว่าน่าสนใจในการมันเป็นการเล่นเกมอะไรไปข้างหน้ารัฐบาลทำอะไรคือผลสุดท้ายแล้วคือรัฐบาลไปเล่นเกมเสี่ยงอย่างนี้ไม่ได้ไงถูกไหมฮะเพราะว่าคือต้องเข้าใจก่อนว่าคือตอนนี้คือสิ่งที่คุณไปทำกับพิมพ์รีพายเนี่ยคือผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องของการบริโภคภายในแต่สิ่งที่คุณทำเนี่ยเกมมันไปเสี่ยงเพราะมันไปกระเพื่อมกับราคาในท้องตลาดที่เป็นมูลค่าสูงกับการส่งออกด้วยส่วนหนึ่งผมคิดว่าไอ้อันเนี้ยมันต้องแยกให้ออกถูกไหมครับทีนี้พอเวลาคุณไปเบสเรื่องราคาเนี่ยแน่นอนมันไม่ได้แค่ว่าผู้บริโภคภายในจะกินของถูกอย่างเดียวนะคืออย่างเมื่อกี้ที่คุณพิมพ์ริพายพูดในคลิปเนี่ยเอาเข้าจริงๆผมถามหน่อยดิ20 ปีมาเนี้ยคุณเคยเห็นม็อบทุเรียนเหรอไม่เคยเห็นแล้วไม่เคยเห็นทุเรียนล้นตลาดคุณไม่เคยเห็นไหมว่าทุเรียนเนี่ยไม่เคยมีราคาตกนะใช่เพียงแต่ว่าต้นทุนเนี่ยมันสูงต้นทุนมันสูงทีนี้มันก็ต้องกลับมาว่าให้สิ่งที่หน้าที่หรือบทบาทของนายกรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยคุณมองเกมนี้ยังไงใช่ถูกไหมครับทีนี้เรื่องโอเวอร์ซัพพลายที่ล้นขึ้นมา 33% เนี่ยโอเคอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์ศิโรจน์พูดว่าแล้วก็ทำไมคุณไม่พูดตั้งแต่แรกว่าเฮ้ยคุณมีแผนที่จะไปขายเมืองรองในจีนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ผมที่คอมมิวนิเคชันอีกการสื่อสารอีกกรรมการสื่อสารอีกถูกไหมแล้วคุณมาเล่นเกมพิมพ์รีพายทำไมใช่ผมถึงรู้สึกว่าปัญหานี้มันมี2เรื่องซ้อนแล้วไงเรื่องคุณสุปจีบทบาทคุณสุปจีเนี่ยผมว่าไม่เหมาะนะคุณเป็นรัฐมนตรีคุณไปช่วยแม่ค้าคนเดียวขายไม่ได้อะใช่ไหมแล้วคนอื่นเขาจะคิดยังไงอะเนี่ยคนอื่นคิดยังไงหมอปลาก็เลยบอกไงเดี๋ยวก่อนนะคนที่ต้องช่วยเนี่ยมะม่วงมะพร้าวช่วยหน่อยโอ้โหหมอปลานี่วิพากษ์วิจารณ์คุณสุปจีนะผมขอเนี่ยผมต้องพักสักครู่อาจารย์เดียวสั้นๆนะฮะพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังหมอปลาพูดแบบตรงใจแล้วฮะเดี๋ยววิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับไม่ใช่แค่ทุเรียนอย่างเดียวมะม่วงมะพร้าวนะครับช
ช่วยหน่อยพักสักครู่ครับ I Herb You Sugar Free ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด I Herb You Sugar Free ด้วยนะ สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต I Herb You Sugar Free ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด คุณผู้ชมครับกลับมาที่ถกไปเถียงในช่วงนี้นะฮะยังอยู่กันต่อนะครับแน่นอนฮะคุณประกิตนะครับอาจารย์ศิโรจน์แล้วก็คุณศักดานะอยู่ในรายการกับเราพูดคุยกันนะครับเดี๋ยวไปฟังหมอปลาพูดนิดนึงเพราะหมอปลาบอกเดี๋ยวก่อนนะเรื่องของทุเรียนเนี่ยจริงๆทุเรียนมันเดินไปได้แล้วมันมีข้อมูลเพิ่มเติมจากคุณเดชรัตน์สุขกำเนิดนะครับที่ปรึกษาพรรคประชาชนท่านก็บอกว่ากระทรวงพาณิชย์น่าจะมีความตั้งใจที่ดีแหละแต่อาจจะเข้าใจและดูสถานการณ์ทุเรียนคลาดเคลื่อนไปหรือเปล่าโดยกระทรวงพาณิชย์พยายามเน้นว่าปีนี้ผลผลิตจะออกมาเยอะกว่าทุกปีจึงจัดให้รีบขายแบบนี้แหละไลฟ์เราเข้าใจอย่างนั้นนะประชาชนเข้าใจอย่างนั้นนะว่าเฮ้ยที่ต้องมาจัดโปรโมชั่นกระหน่ำซัมเมอร์เซลล์ไลฟ์ขายเพราะว่ามันมีของที่อยู่ในสต็อกแล้วมันต้องออกหรืออะไรก็แล้วแต่นะเวลาเราทำถูกต้องไหมฮะทำธุรกิจพวกขายของนะครับแบบนี้นะครับแต่เขาบอกว่าปีนี้ผลผลิตเนี่ยจริงๆแล้วถึงแม้มันจะออกมาเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยการส่งออกตอนนี้พบว่าทุเรียนคุณภาพดีส่งออกไปตลาดหลักๆเช่นประเทศจีนยังไปได้ดีอยู่พูดง่ายๆก็คือว่าต่อให้ผลผลิตอาจจะเยอะจริงสมมตินะอาจจะเยอะจริงๆแต่ตลาดมันยังเดินได้ยังส่งออกได้มันยังส่งออกนะมันยังเดินได้ของมันอยู่ไงนี่คือตั้งข้อสังเกตนะครับทุเรียนไม่ได้เดือดร้อนหมอปลาบอกอัดคลิปวอนช่วยมะม่วงกับมะพร้าวอัดคลิปวิจารณ์คุณสุปจีฟังครับท่านสุปจีผมว่าช่วงนี้ท่านแปลกๆอย่างทุเรียนเนี่ยราคามันก็ไม่ได้ตกนะท่านสุปจีก็ไม่เห็นชาวสวนทุเรียนออกมาโวยวายแต่สิ่งที่ท่านสมควรแก้ท่านก็ไม่แก้ก็งงนะเอาง่ายๆเลยอันเนี้ยปุ๋ยยูเรียท่านสุปจีปุ๋ยยูเรียเนี่ยรู้ไหมก่อนนั่นเนี้ยลูกละ800 กว่าบาทผมเพิ่งซื้อมาเมื่อวานเนี่ยมาหว่านหญ้าเนี่ยเพราะผมเลี้ยงวัวเนี่ยลูกละ1,530 บาทโคตรแพงเลยครับจาก800ฝาขึ้นไป1,530 บาทท่านไม่แก้ครับเห็นบาทชาวสวนมะม่วงเนี่ยออกมาร้องเรียกร้องว่าเฮ้ยมึงมาช่วยแก้ไขราคามะม่วงกันเถอะบางคนต้องไปทิ้งท่านก็ไม่แก้มะพร้าวที่ใช้คั้นกะทิบอกถูกขายไม่ได้ไม่แก้แต่ทุเรียนเนี่ยเขาไม่เดือดร้อนเลยท่านสุปจีฝากด้วยนะทุเรียนเนี่ยไม่ได้เดือดร้อนครับแต่ไอสิ่งที่มันสมควรแก้ไขอย่างยิ่งเนี่ยพวกปุ๋ยยามะม่วงตัวเนี้ยล้นตลาดขายไม่ได้มะพร้าวน้ำหอมเนี่ยมะพร้าวที่คั้นกะทิเนี่ยและสินค้าอีกหลายตัวที่มันขึ้นราคาเนี่ยไปแก้นะครับตรงนั้นน่ะไม่ไหวท่านแค่นี้แหละ3 ท่านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรกับสิ่งที่หมอปลาพูดมีหลายมิตินะเรื่องของมะม่วงมะพร้าวแต่จริงๆที่พูดมาประเด็นหนึ่งโดนใจเลยคือเรื่องของปุ๋ยเพราะมันคือสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่ตะวันออกกลางแล้วมันกระทบอย่างหนักจริงๆเรื่องของปุ๋ยเรื่องปุ๋ยผมตอบก่อนอาจารย์ศิโรจน์ก่อนจะได้คุณสักดาแล้วคือเรื่องปุ๋ยเนี่ยมีจำเลยคนหนึ่งที่ต้องมาตอบแล้วตอนนี้เขาใช้วิธีเงียบแล้วเนียนคือรัฐมนตรีเกษตรงานหาปุ๋ยคืองานของรัฐมนตรีเกษตรคือเคสเนี้ยคุณสุปจีซวยเลยเพราะว่าคนเข้าใจว่าปุ๋ยนี่เป็นเรื่องคุณสุปจีแล้วเข้าใจอย่างนี้มานานนะครับเพราะว่าจริงๆงานของหาปุ๋ยคือเรื่องกระทรวงเกษตรเพียงแต่ว่าในช่วงที่รัฐบาลอนุทินเฟส 1ก่อนเลือกตั้งเนี่ยนะครับมันมีปัญหาเรื่องคุณธรรมนัสคุมเกษตรนะครับแล้วแกก็ไม่เข้ากระทรวงอะไรคุกคลักอะไรวุ่นวายไปหมดเพราะฉะนั้นตอนที่กล้าทำอยู่เนี่ยความคืบหน้าไม่เกิดนะครับเราก็เห็นกระทรวงพาณิชย์เป็นคนออกไปคุยเรื่องปุ๋ยแต่จริงงานปุ๋ยเนี่ยคืองานเกษตรเพราะฉะนั้นอันนี้บินเรื่องปุ๋ยเป็นราคาแพงเป็นปัญหาที่รัฐบาลต้องจ่ายแต่รัฐมนตรีต้องโดนวางบินเนี่ยคือคุณสุริยะไม่ใช่คุณสุไม่ใช่ซึ่งก่อนให้ความเป็นธรรมใช่เพราะซึ่งก่อนหน้านี้คุณสุริยะก็บอกว่าจะไปเจรจาปุ๋ยที่รัสเซียแล้วเรื่องก็เงียบไปเลยเจรจาอยู่ไงก็เจรจาอยู่ไงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดได้ปุ๋ยที่รัสเซียมานะครับก็จะมีปัญหา2ข้อนะครับอันนี้ตามที่เจ้าหน้าที่หรือข้าราชการบางคนเขาเล่าให้ฟังคือนะครับ1คือคุณจะซื้อปุ๋ยจากรัสเซียใช่ไหมอัตราแลกเปลี่ยนคุณจะอะไรจ่ายโอเคคุณจะเอารูเบิลจ่ายหรือเอาดอลลาร์ถ้าเอารูเบิลนี่เป็นปัญหาเรามีพอไหมอาจจะต้องมีประเด็นไปซื้อผ่านเติร์ดปาร์ตี้นั้นความซับซ้อนในการซื้อจะมี2นะครับอันนี้เท่าที่ข้าราชการกระซิบมานะครับเขาบอกว่า
ปุ๋ยจากรัสเซียคือเราไม่ได้ขาดปุ๋ยทั้งหมดนะขาดยูเรียเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องเอามาคือเรื่องของยูเรียหรือเรื่องของปุ๋ยจากรัสเซียเนี่ยมันต้องมาใช้กับของไทย มันจะมีปัญหาคล้ายๆกับเรื่องน้ำมัน ที่น้ำมันจากแหล่งอื่นเนี่ยมันใช้กับโรงกลั่นไทยไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับจะเป็นอีกปัญหาหนึ่งดังนั้นให้ข้อมูลเรื่องปุ๋ยนะครับสำหรับเกษตรกรว่าไปวางบินที่พรรคเพื่อไทย คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับว่ารัฐมนตรีเกษตรเนี่ยตอนนี้เรื่องปุ๋ยไปถึงไหนรันถึงไหนและสองนะครับถ้าเกิดคุยกับเรื่องรัสเซียจบเนี่ยก็จะมีปัญหาตามมาอีกว่าจะปรับปุ๋ยยังไงคงต้องใช้เวลาอีกพอสมควร โอเคนี่เรื่องปุ๋ยนะคุณสดายเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่หมอปลาพูด เห็นด้วยกับที่หมอปลาพูดขออนุญาตเพิ่มเติมอย่างนี้ครับถ้าเรามองแบบองค์ประกอบองค์คพยพชัดๆก่อนนะปุ๋ยเนี่ยเป็นเรื่องของการผลิตแต่เรื่องการพาณิชย์เนี่ยเป็นเรื่องของการค้าขายแล้วก็ผนวกกับการต้นทุนบางทีการค้าขายและถ้าหากว่าเป็นสินค้าการเกษตรอย่างเงี้ยอาจจะเกี่ยวทั้งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็กระทรวงพาณิชย์บางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องของกระทรวงพาณิชย์เพียวๆเช่นการจัดหาซื้อปุ๋ยมันเป็นเรื่องของการซื้อการขายนะบางทีเนี่ยเพียงแต่ว่าจำแนกแจกแจงว่าสินค้านั้นเป็นอะไรปรากฏว่าสินค้าอยู่ในหมวดของการเกษตร เช่นปุ๋ยอย่างนี้อาจจะต้องร่วมกันเพราะว่าการพาณิชย์เนี่ยบางทีเป็นการพาณิชย์เพียวๆก็มีหุ้นส่วนบริษัทเนี่ยพาณิชย์เพียวๆไม่ได้เกี่ยวกับเกษตรเลยแต่พาณิชย์ต้องไปจัดการด้วยจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนเก็บค่าธรรมเนียมเก็บค่าบริหารจัดการการกำไรขาดทุนเหล่านี้เป็นต้นส่วนเรื่องนี้ที่กลับมาเนี่ยเห็นด้วยว่าต้นทุนของการผลิตสินค้าการเกษตรเนี่ยประกอบด้วยการลงทุนต่างๆยกตัวอย่างเช่นปุ๋ยก็เป็นต้นทุนหนึ่งในปัจจัยนั้นฉะนั้นถ้าไปลดตรงนี้การค้าขายในเรื่องของทุเรียนหรือสินค้าการผลิตเรื่องการเกษตรก็จะไม่กระทบเลยที่สำคัญวันนี้มันยังไม่มีประเด็นของการกระทบต่อผลไม้ต่อสินค้ารายนี้แต่รัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยในฐานะที่ทำหน้าที่การตลาดการขายแล้วเป้าหมายควรจะไปขยายตลาดเนี่ยกลับไม่ทำหรือไม่ลดในเรื่องพวกนี้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสารตั้งต้นที่ทำให้มูลค่าราคาการขายเนี่ยสูงขึ้นแพงขึ้นนี่เป็นผลกระทบต่างหากเวลาสะท้อนมาหมอปลาจึงใช้คำว่าเอาเรื่องของปุ๋ยเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะปุ๋ยเป็นส่วนหนึ่งของตั้งต้นราคาในการขายคุณต้องไปขยายราคาตลาดก็ไม่มีอะไรขัดแย้งเลยเพราะแต่ทีนี้ผมคิดว่าที่อาจารย์ศิโรจน์พูดเนี่ยมันเป็นประเด็นมากๆคือว่าคือเราพูดถึงทุเรียนเนี่ยทุเรียนมันมีดีมานด์ไซส์ที่ใหญ่มากๆหนึ่งคือจีนอย่างจีนปีที่แล้วเนี่ยบริโภคไป1 ล้านตันถูกไหมฮะเอาต่อให้คุณหน้าที่คุณจะไปทำเนี่ยมันก็ขยายตลาดทีนี้ผมคิดว่าไอ้ดีมานด์ไซส์ที่มันใหญ่ขนาดเนี้ยผมคิดว่าต่อให้คุณจะมีปุ๋ยแพงจะต้องนู่นนี่นั่นผมคิดว่ามันยังโอเคอยู่แต่พืชผลการเกษตรอย่างอื่นเนี่ยมันไม่มีดีมานด์ไซส์ใหญ่ขนาดนั้นอย่างเช่นมะม่วงคุณจะขายใครล่ะส่วนใหญ่ตลาดพวกนี้มันเป็นตลาดก็เรียกเป็นการบริโภคภายในซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นไอ้ปัญหาของทุเรียนเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้พบเท่าไหร่แต่ปัญหาสินค้าเกษตรอื่นๆเนี่ยที่มันมีปัญหาซ้ำซากทุกปีตลอดอันเนี้ยผมคิดว่าหนึ่งเราก็ต้องพูดถึงว่าแล้วนายกรัฐมนตรีมีไว้ทำไมบริหารการบริหารแผ่นดินไงการบริหารเนี่ยก็คือหมายถึงว่าอย่างเช่นกระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์หรือกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจที่เกี่ยวกับเกษตรเนี่ยนายกรัฐมนตรีต้องมาออร์เคสตรามันให้ทำงานเป็นทีมมากำกับอันไหนที่มันติดขัดตรงไหนเอาอย่างเรื่องปุ๋ยให้กระทรวงเกษตรเอาไงคือผมคิดว่าลำพังคุณจะให้คุณสุปจีข้ามไปทำเรื่องปุ๋ยมันก็ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ก็ต้อง to be fair กับเขาเรียกอะไรกับท่านสุปจีผมคิดว่าอันเนี้ยผมว่าผลสุดท้ายท่านอนุทินลอยตัวก็ไม่ได้นะคือถ้าเราตีความจากที่หมอปลาพูดเมื่อกี้เนี่ยปัญหาเนี่ยเรื่องปุ๋ยเรื่องยาอันนี้กระทรวงเกษตรต้องไปรับผิดชอบถูกไหมฮะกระทรวงพาณิชย์ก็คุณทำมาคล้ายๆกับถ้าพูดง่ายถ้าคุณอยู่ในบริษัทก็คือคุณเป็น marketing and sales ใช่marketing and sales ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำหน้าที่หาตลาดถูกไหมครับการทำหน้าเขาเรียกนะกำกับสร้างกลไกที่ให้เขาเรียกนะไม่ไปทำลายกลไกของตลาดอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นหน้าที่ของกระทรวงพาณิชย์โอเคแต่สิ่งที่ทำครั้งนี้มันคือการ
มันคือการเบสอะการพนันว่าสิ่งที่ทำมันจะเกิด ใช่ใช่ เห็นผลในอีกเดือนสอง เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่คุณสุภจีทำรอบนี้เป็นบทบาทของรัฐมนตรีพาณิชย์กับกระทรวงพาณิชย์ซึ่งเราไม่เคยเห็นไงคือเขาเชื่อว่าเขามีข้อมูลว่าเดี๋ยวทุเรียนจะล้นตลาด เพราะฉะนั้นถ้าทุเรียนล้นตลาดตามทฤษฎีราคามันต้องร่วงมันเพื่อป้องกันไม่ให้มันร่วงดันการบริโภคล่วงหน้านึกออกไหมอันนี้ทฤษฎีเขาเป็นแบบนี้ซึ่งปกติกระทรวงพาณิชย์ยังไม่เคยเล่นบทนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องไปดูแล้วแหละว่าจะประสบความสำเร็จไหมงั้นบทบาทพิมพ์รีพายเนี่ยคือบทบาทของการดึงคนเข้ามาเพื่อสร้างการบริโภคล่วงหน้าในอีก1 เดือนที่ทุเรียนจะออกมันถึงมีโจทย์ว่าเอ๊ะทำไมทุเรียนเนี่ยต้องรอเดือนหนึ่งไงไม่เหมือนที่เราคิดว่าเฮ้ยสั่งคืนนี้พรุ่งนี้ได้กินทุเรียนครีมมี่จากเพื่อนรักทีนี้ในฐานะแบบคุณทำหน้าที่รัฐมนตรีเนี่ยเอาเข้าจริงๆอ่ะโลกเราเดินมาถึงในยุคที่เรามี Data แล้วนะเพราะฉะนั้นคุณควรจะรู้อ่ะไอ้ 33% เนี่ยที่เขาบอกว่าจะล้นที่เขาบอกจะล้นเนี่ยมันจะออกเมื่อไหร่จะออกล็อตไหนอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่กระทรวงต้องบริหารและมันสามารถคำนวณได้มันคำนวณได้มันเป็นคณิตศาสตร์นะฮะคุณผู้ชมครับคราวนี้เราก็ไม่รู้ว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นข้างในกระทรวงพาณิชย์หรือเปล่าเพราะไม่ใช่ครั้งแรกที่มันเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นนะคุณศักดาอาจารย์ศิโรจน์นะแล้วผมขออนุญาตสั้นๆนิดนึงครับผมขออนุญาตด้วยเพราะว่าผมต้องไปที่ออนไลน์แล้วคุณผู้ชมสแกน QR Code หน้าจอนะฮะไปที่YouTube นะ Tel Digital ใน YouTube ครับ Facebook ถกไม่เถียงนะสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่ามีข่าวล่าสุดเข้ามาบอกว่าปลัดพาณิชย์ดึงคุณสุปจีออกจากวงสัมภาษณ์หลังสื่อจี้ถามปมดราม่าไลฟ์ขายทุเรียนฮะเอาแหละเพราะอะไรยังไงเดี๋ยวเนื้อข่าวกันไปติดตามในช่วงของออนไลน์นะครับคุณผู้ชมครับสารวทีวีขอบคุณทุกท่านก่อนครับขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ครับถกไม่เถียงครับสวัสดีครับเลือกสิ่งที่ใช่ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้นกลับเข้ามาครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับอยู่กับ3ท่านครบนะครับคุณศักดานพประสิทธิ์นะฮะนักวิเคราะห์การเมืองนะครับรวมถึงอาจารย์ศิโรจน์ คล้ำไพบูลย์เป็นนักวิชาการอิสระนะครับและอาจารย์ประกิตกอบกิจวัฒนาซึ่งก็ถือว่าเป็นอาจารย์ระดับครีเอทีฟนักโฆษณาและนักออกแบบแคมเปญการเมืองนะนี่มีนะการเมืองต้องมีครีเอทีฟนะอย่างเมกาหรือว่าแบบต้องออกแบบก็ต้องมีแบบเป็นเอเจนซี่เป็นเอเจนซี่แบบ เขาเรียกว่าการสื่อสารทางการเมืองแล้วผู้นี้ต้องแบบโอ้โหต้องครีเอทีฟจริงๆความเป็นจริงอาจารย์มารายการนี้ผิดนะทำไมฮะอาจารย์ต้องไปอยู่กระทรวงพาณิชย์ให้รองสุปจีไม่สู้ก็นี่ไงมันสื่อสารผิดไงออกแบบผิดผมว่าเขาคงไม่ฟังแล้วหรอกไม่ใช่แต่เคสคุณสุภจีเนี่ยน่าสนใจนะเพราะว่าตอนคือภาพของคุณสุภจีเนี่ยตอนที่เข้ามาเนี่ยนะคุณอนุทินแกพูดเองหลายครั้งนะว่าไอ้บัญชีรายชื่อที่ภูมิใจไทยได้เนี่ย5 ล้านเนี่ยมาจากคุณอนุทิน500,000ที่เหลือ4.5 ล้านเนี่ยมาจากสุภจี4 5ศักดิ์เอกนิติคือคุณสุภจีเนี่ยถือว่าแล้วในกลุ่ม3คนนี้สุภจีถือว่าเรตติ้งดีกว่าเพื่อนนะสังเกตไหมว่าพอมีเรื่องขึ้นมาปุ๊บจะมีคนที่แบบมาคอยดีเฟนต์คุณสุภจีแต่ตอนนี้ผมว่าในแง่การเป็นที่คุณทินถามเนี่ยน่าสนใจว่าคุณสุภจีตอนนี้เป็นขาลงหรือยังอันที่1นะครับถ้าถือว่าคุณสุภจีเป็นขาลงแล้วปัญหาข้อที่2คือแล้วรัฐบาลชุดนี้เริ่มขาลงแล้วหรือยังโอ้ยหรอไหมคุณสุภจีเป็นคนแบกไม่รู้ผมถามไงมาเป็นรัฐบาลนี่มันจะให้เขาขาลงแล้วเหรอถึงสงสัยไงว่าวันนี้สุภจีเป็นคนแบกรัฐบาลคุณทินเห็นด้วยไหมล่ะผมว่าตอนนี้คุณอนุทินนะคุณอนุทินแกคงแบบเครียดอยู่นะว่าแบบตกลงผมต้องมาแบกคุณเลยคุณมาแบกขออนุญาตได้ไหมผมว่าขาขึ้นนะขึ้นมาไก่หน้าผากใช่โอ้ยขาขึ้นมาไก่หน้าผากเดี๋ยวอย่างนี้ถ้าย้อนกลับไปเมื่อหลายวันก่อนรายการถกไม่เถียงนี่แหละครับถ้าผมจำไม่ผิดคือทีมงานคอนเฟิร์มผมด้วยคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์เป็นคนพูดเองรู้สึกพี่ตู่พูดอยู่ 2-3 ครั้งด้วยซ้ำเกี่ยวกับคุณสุปจีเนี่ยเขาบอกมีลางสังหรณ์แบบไม่แน่คนต่อไปที่อาจจะต้องลาออกอ่ะอาจจะเป็นคุณสุปจีมีพูดอยู่ไปหาให้ผมหน่อยตอนก่อนผมจำได้เพราะผมก็ถามว่าเฮ้ยประเด็นนี้ผมขอเป็นเจ้าภาพนะจองนะครับว่ากรณีของคุณสุปจีอ่ะถามอาจารย์ก่อนก็ได้ถามอาจารย์ไม่เป็นไรเชิญพี่ศักดาก่อนเลยคือในมุมมองผมในฐานะวิเคราะห์การเมืองเนี่ยนะคนที่เป็นนักการเมืองเนี่ยเวลาจะทำภารกิจอะไรโดยเฉพาะรัฐมนตรีเนี่ยจะมีมิติในเรื่องของศาสตร์นั้นๆและมีมิติในทางการเมืองผสมปนไปด้วยทุกครั้งไป
แต่กรณีของคุณสุปจีเนี่ยไม่ได้มีมิติในทางการเมือง เนื่องจากมาเป็นรัฐมนตรีในนามของคนนอกฉะนั้นท่านอาจจะมีความรู้ในเรื่องของการตลาดในเรื่องของมาร์เก็ตติ้งก็สุดแท้แต่ละปรากฏการณ์ตรงนี้มันเป็นปรากฏการณ์ที่ทำมุมเดียว ไม่มีผสมผสานกับทางการเมือง ในมิติทางการเมืองเลยไม่ครบถ้วนบริบูรณ์และเกิดความบกพร่องเลยหนึ่งทั้งข้อมูลสองการสนับสนุนข้อมูลและภาพลักษณ์ในทางการเมือง ในมุมของผมเนี่ยผมกลับมองว่า เรื่องนี้เนี่ยมันต้องศึกษาข้อมูลแบบรอบด้าน ไม่ใช่สมมุติฐาน แล้วก็คิดค้นแล้วก็ทำมันจะเป็นออฟไซด์แล้วเกิดการผิดพลาดในมิติในทางการเมืองเช่น กรณีของการพาณิชย์โดยเฉพาะเรื่องของการไลฟ์ขายทุเรียนเนี่ยเป้าหมายของการตลาดเป็นเป้าหมายของกระทรวงพาณิชย์แต่การตลาดของคุณในเรื่องของอันเนี้ยคุณในการพาณิชย์ในต่างประเทศหรือในไทย ซึ่งเป้าหมายของการพาณิชย์เนี่ยควรจะขยายตลาดในเรื่องของทุเรียนกับต่างประเทศโดยเฉพาะเรื่องของจีนสองคุณจะลดต้นทุนหรือกำกับการขายให้มีราคาสูงมีผู้บริโภคได้ชาวสวนสามารถขายได้ในราคาที่ดีนี่เป็นหน้าที่ของกระทรวงพาณิชย์แต่ปรากฏว่าคุณขายดั้มต่ำกว่าราคาที่เป็นกลไกทางสากลทางตลาดที่เขาเป็นอยู่แล้วเนี่ยคุณทำอย่างนี้แล้วมันเป็นผลบวกต่อภาคสวนได้ยังไงแต่อาจจะดีกับผู้บริโภคในไทยแต่เป้าหมายยกตัวอย่างเช่นคุณขายรายลูกละ100คุณไม่เอาเกรดพรีเมียมที่คุณเอามาโชว์ตรงเนี้ยและขายลูกละ600ให้ตลาดโลกได้รู้เลยนี่ก็เป็นการขยายตลาดอีกรูปแบบนึงนี่เป็นมิติของพาณิชย์ที่เป็นรัฐบาลอนุทิน2แต่ได้ทำสิ่งเหล่านั้นหรือเปล่าไม่รู้ทำไมไม่ทำ นั่นเกิดคำถามอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวก่อนที่จะไปฟังอาจารย์ศิโรจน์กับอาจารย์ประกิตนะครับคุณเทพไทยพี่เทพไทยเสนพงศ์นะเพิ่งมารายการเมื่อวานนี้นะครับปรากฏว่าวันนี้ตอนเช้านะโพสต์ Facebook แต่เช้านะพี่เขาตื่นสงสัยพี่เขาติดตามข่าวเรื่องของการไลฟ์ทุเรียนนะฮะโพสต์แล้วก็มีแคปชั่นโพสต์ทั้งคลิปยาวมากสรุปใจความอย่างนี้นะครับประเด็นที่น่าสนใจคืออย่างนี้คุณผู้ชมนี่โพสต์แบบนี้จากดราม่าไลฟ์ขายทุเรียน100 บาทกับพิมพ์ริพายที่ถูกสังคมถล่มหนักนะครับสังเกตดีๆจะเห็นว่าไม่มีสสภูมิใจไทยคนไหนออกมาช่วยชี้แจงหรือปกป้องคุณสุภจีเลยปล่อยให้ท่านต้องออกมาชี้แจงผ่านโซเชียลส่วนตัวหรือให้ข้าราชการประจำแต่พูดแทนเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะพี่เทพไทยมองอย่างนี้นะฮะจากการที่คุณสุภจีถูกมองว่าเป็นรัฐมนตรีโควต้าบุคคลภายนอกนะฮะก็เป็นเทคโนแครตไงบุคคลภายนอกที่ทำงานแบบศิลปินเดี่ยวโซโล่ศิลปินเดี่ยวและเลือกใช้ทีมงานที่เป็นคนนอกทั้งหมดไม่ยอมรับโควต้านักการเมืองในพรรคมาเป็นที่ปรึกษาหรือเลขานุการเลยเมื่อคุณสุภจีทำตัวเป็นรัฐอิสระนี่พี่แทบใช้คำนี้นะรัฐอิสระเลยนะจึงทำให้ความสัมพันธ์กับสสในพรรคเนี่ยเหินห่างกันสถานการณ์นี้คือภาพสะท้อนว่าเมื่อรัฐมนตรีไม่เอาพรรคก็ไม่เอาคุณเช่นเดียวกันหากเกิดวิกฤตทางการเมืองหนักกว่านี้คุณสุภจีอาจจะต้องเผชิญกับชะตากรรมโดยลำพังโดยไม่มีฐานทางการเมืองหนุนหลังเลยอาจารย์ศิโรจน์เห็นด้วยไหมครับผมตอบ3ข้อนะ3ข้อเดี๋ยวอาจารย์วันนี้ถ้าเราดูสไตล์คุณอนุทินเราจะเห็นว่าคุณอนุทินเนี่ยใช้วิธีที่พอมีอะไรที่แหลมๆเนี่ยนะครับรัฐมนตรีแต่ละคนจะเป็นคนเปิดประเด็นก่อนที่จะมาเรื่องสุภจีจำได้ไหมมีเรื่องคุณเอกนิติจะขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่ม 10% สังคมด่าอนุทินบอกว่าผมไม่เอาแล้วหลังจากนั้นมีเรื่องคุณคิงเอกนัทค่าไฟ400 หน่วย5 บาทอัพคนด่าทั้งประเทศอนุทินขยับจะไม่เอาแล้วคือสไตล์คุณอนุทินวันนี้ผมว่าเป็นสไตล์แบบนี้คือนะครับถ้าลูกน้องขยับอะไรแล้วแหลมเนี่ยแกจะเป็นฮีโร่มาเซฟแล้วลูกน้องเจ็บมองงี้เลยเหรอก็ดูเอกนัทกับเอกนิตินะครับเอกนัทกับเอกนิตินะครับเพราะฉะนั้นในเคสคุณสุปจีเนี่ยมีความเป็นไปได้นึกออกไหมคือคุณอนุทินเนี่ยตอนนี้พอเอกนิติพลาดเรื่องแวด 10% เนี่ยคุณอนุทินเป็นคนจบเกมนี้นะเอกนัทก็เหมือนกันนะจะขยับค่าไฟ5 บาท400 หน่วยขึ้นไปเนี่ยอนุทินก็จบเกมนี้เอกนัทซวยเพราะฉะนั้นคุณสุภจีเนี่ยมีโอกาสเจอแบบนี้ได้เพราะฉะนั้นคำตอบคือมีโอกาสเจอแบบนี้ทีนี้ข้อ2คุณสุภจีมีปัจจัยแทรกซ้อนที่ไม่เหมือนคนอื่นคืออย่างนี้คือคนเดียวที่จะเอาคุณสุภจีออกได้ในโลกนี้คือคุณอนุทินเพราะคุณอนุทินเป็นคนไปชวนคุณสุภจีมาคุณสุภจีไม่ได้ขอมาแล้วก็คนที่ยอมให้คุณสุภจีเนี่ยไม่มีนักการเมืองมาอยู่ด้วยคือคุณอนุทินนักการเมืองอยากมาเป็นรัฐมนตรีช่วยแต่คุณอนุทินเป็นคนบอกว่าถ้าคุณทินดูเนี่ย
กระทรวงที่เป็นรัฐมนตรีที่มีภาพอดีตเทคโนแครตไม่ว่าจะเป็นศรีศักดิ์หรือเอกนิติเนี่ยนะครับจะไม่มีนักการเมืองคนนอกมาอยู่เลย เพราะคุณอนุทินไอเดียแกคือแกคิดอย่างนี้ว่าไม่ให้คนนอกมายุ่งกับรัฐมนตรีกลุ่มนู้นเลยกลุ่มนี้เลยเพราะแกรู้ว่าถ้ารัฐมนตรีที่เป็นนักการเมืองมายุ่งเนี่ยผมว่าจะเละกว่านี้นะคือเอาพูดจริงๆนะคือผมไม่ได้ว่านักการเมืองทุกคนนะแต่ว่าพี่แมวหรือคุณทินลองนึกดูว่าถ้ามันมีนักการเมืองคนไหนในภูมิใจไทยมาเป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์เนี่ยจะเป็นใครไม่รู้นึกไม่ออกรัฐมนตรีช่วยคลังเนี่ยถ้ามันมีคนนอกจากพรรคภูมิใจไทยจะเป็นใครผมว่าเผลอๆมันจะเละเพราะฉะนั้นคุณสุภจีจะไม่มีทางโดนออกแต่ลาออกแต่จะต้องอาจจะถูกกดดันให้ลาออกเองเพราะทนไม่ไหวถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเป็นไปได้มันไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นคุณอนุทินเนี่ยจะต้องเป็นคนตัดสินใจว่าเอายังไงซึ่งผมคิดว่าณวันนี้ยังไม่มีเหตุการณ์ที่คุณสุภจีจะออกหรอกเพราะว่าก่อนหน้าที่จะมีการชวนคุณสุภจีคุณอนุทินเคยชวนคนอื่นมา2-3 คนแล้วเขาไม่รับไงพอเขาไม่รับเนี่ยมันก็มาที่คุณสุภจีดังนั้นถ้าออกก็เป็นคำถามคุณอนุทินจะเอาใครมาคุณจะพิพัฒน์มาเป็นไหมล่ะหรือคุณจะเอาคนที่ยังไม่ได้เป็นรัฐมนตรีอย่างเช่นคุณธนกรมาเป็นไหมล่ะภูมิใจไทยมีคนที่ยังไม่ได้เป็นรัฐมนตรีหลายคนธนกรก็ยังไม่ได้เป็นนะครับจะเอาเขามาเป็นไหมล่ะอาจารย์เลยมองว่านี่อาจจะเป็นขาลงของภูมิใจไทยของรัฐบาลหรือเปล่าเขาไม่มีคนมาเปลี่ยนทางคุณสุภจีไงโอเคอันนี้มุมมองมีเพิ่มเติมไหมครับผมจะไปที่พี่แมวเชิญครับมองไงกับสิ่งที่คุณเทพไทยพูดก็พูดตรงทุกเรื่องครับ เพราะว่าจริงๆเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ที่คุณก็บอกว่าคือคุณสุภจีเนี่ยแกทำงานคนเดียวใช่ไหมฮะคือพูดง่ายๆแกไม่มีผู้ช่วยเลยคือเช่นกระทรวงพาณิชย์เนี่ยจริงๆผมว่างานมันมากมายมหาศาลนะข้อมูลต้องเยอะมากมันต้องข้อมูลต้องเยอะแล้วก็ต้องมีคณะรัฐมนตรีช่วยที่แบ่งเบาหลายๆเรื่องเนาะคือทีนี้มันข้อน่าสังเกตคือหลังการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยโดยเฉพาะจังหวัดที่เป็นเจ้าของพื้นที่ทุเรียนเนี่ยคือสีน้ำเงินหมดเลยนะคือครั้งหลังสุดเนี่ยผมเห็นที่ท่านรัฐมนตรีลงพื้นที่ที่จังหวัดจันทบุรีเนี่ยมีทูตพาณิชย์ไปมีหอการค้าจังหวัดไปแต่ผมไม่เห็นสสในพื้นที่ไปนะอันนี้ผมคิดว่าการที่แกไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ทำงานกับพื้นที่ในสสเลยเนี่ยผมคิดว่าเรื่องสสที่หายตัวไปเนี่ยผมว่านักการเมืองก็รู้หลบเป็นหลีกใช่ส่วนหนึ่งแต่ผมการที่แกโชว์เดี่ยวเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ได้ซึมซับไอ้ปัญหาของคนในพื้นที่เท่าที่ควรเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณเทพไทยพูดเนี่ยมันใช่เลยคือมันพูดง่ายๆว่ามันมีแกลบของการทำงานอยู่ถูกไหมแล้วยิ่งบนเกิดสถานการณ์อย่างเงี้ยผมเชื่อเลยสสในพื้นที่ไม่กล้าออกหน้าหรอกเพราะก็กลัวเองตัวเองเสียคะแนนด้วยส่วนหนึ่งก็ต้องผลสุดท้ายก็ต้องปล่อยให้คุณสุภจีนี่แหละสู้ไปอย่างนี้ก็รับกรรมไปอย่างนี้ผมเพิ่มนิดนึงไม่แน่ใจพี่แมวจบหรือยังคือผมก็มีประเด็นนี้เหมือนกันคือคนก็จะบอกว่าปัญหาเกิดจากการไม่มีสสไปช่วยงานแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเราก็ไม่รู้ว่าสสแต่ละคนเนี่ยเขามีผลประโยชน์กลุ่มไหนในพื้นที่นึกออกไหมเพราะพื้นที่จันทบุรีเนี่ยมันมีตั้งแต่สสที่ใกล้ชิดกับหลงจีนนะมันมีตั้งแต่สสที่แบบทำกับพวกธุรกิจข้ามชาติที่เป็นคนจีนซึ่งเอาเปรียบชาวสวนไทยอ่ะมันผมก็เลยไม่แน่ใจว่าในเคสโอเคเราเห็นปัญหาสุภจีนแน่แต่มันเป็นปัญหาเพราะว่าไม่มีสสไปช่วย หรือถ้ามีสสที่เป็นพวกหลงเนี่ยจะแย่กว่านี้หรือเปล่าสำหรับผมเนี่ยปัญหาอยู่ตรงนี้คือคุณสุภจีพยายามบริหารนะครับซัพพลายหรือสินค้าการเกษตรโดยไม่มีคอนแทคกับเกษตรกรผมว่าไม่ใช่ปัญหาเรื่องสสผมก็ไม่คิดนะครับว่าถ้ามีสสภูมิใจไทยไปช่วยในสถานการณ์มันจะดีขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าปัญหาคือแกพยายามจะบริหารผลผลิตโดยไม่ฟังเกษตรกรผมว่าอันนี้เป็นปัญหาของราชการไทยคือคุณสุภจีมาคนเดียวใช่ไหมกลไกในการเล่นเมื่อมาคนเดียวคือต้องผ่านราชการทีนี้ราชการกับเกษตรกรในพื้นที่เนี่ยเชื่อมกันได้แค่ไหนผมว่าโดยพื้นฐานไม่ได้เยอะอยู่แล้วอย่างนี้ยุคนี้นะคุณสดาอาจจะเห็นด้วยกับผมข้อมูลสำคัญผมเชื่อว่าทุกอย่างข้อมูลต้องสำคัญมากโดยเฉพาะอย่างกระทรวงพาณิชย์ที่มันจะต้องมีทั้งตัวเลขทั้งแบบโอ้โหข้อมูลต่างๆมันจะเป็น Big Data เลยไอการประมวล Big Data ทั้งหมดเนี่ยมันสำคัญมากนะครับในการที่จะวางกลยุทธ์ในการเดินเกมต่อไปถ้าเรามองเป็นบริษัทก็ต้องมีข้อมูลเช่นลูกค้าของคุณคือใครคุณขายอะไรกำลังซื้อเขาเท่าไหร่เขาอยู่ที่ไหนยังไงข้อมูลเหล่านี้มันต้องมีคาดการณ์เป็นยังไงตลาดจะเป็นยังไงซีซั่นจะเป็นยังไงเพื่อที่จะวางกลยุทธ์ถูกในการทำการตลาดถูกไหมถูกไหมฮะปึ้งออกมาไปผมว่าคุณสุภจีอาจจะไม่มี
ครบในสิ่งเหล่านั้นหรือเปล่า หรืออาจจะมาไม่เต็ม ไม่รู้ คือ มันก็เลยกลายเป็น ผมเชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ยเอาแค่เราจะมีสสในพื้นที่จะมีความสัมพันธ์กับลงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ แต่ผมก็ยังเชื่อว่าเครือข่ายของสสคือผมคิดว่าสสเองก็คงไม่ได้ทำงานคนเดียวหรอกสสก็คงมีเครือข่ายในพื้นที่ ซึ่งผมคิดว่าไอการสะท้อนปัญหาในพื้นที่กลับไปเนี่ยคือมันก็ทำให้คิดได้อยู่สองเรื่องคืออันนี้ผมย้อนกลับไปตอนสมัยคุณสุปจีแบบแกมาใหม่ๆนะแกก็บอกให้ตัวแกเองแกไม่ใช่นักการเมืองนะถูกไหมแกจะมาทำอะไรคือมันก็เห็นก็เลยนะเห็นลักษณะก็เลยนะคือมีเส้นบางๆกันอยู่ฉันไม่อยากจะเกือกกลัวกับคุณอะไรอย่างเงี้ยคือผมคิดว่าพอมันมาทำงานจริงๆอ่ะผลสุดท้ายมันก็ต้องใช้คนในพื้นที่จริงๆแหละช่วยสะท้อนเหมือนท่านกำลังตีเส้นบางๆคุณศักดาตีเส้นว่าดิฉันเป็นนักธุรกิจนึกออกปะฉันมาเพื่อที่จะทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติฉันไม่ต้องการเล่นการเมืองอย่างนี้หรือเปล่าฉันไม่ต้องการเล่นการเมืองฉันต้องการแต่มันก็มีแกลบมันก็มีอะไรในเส้นมันเป็นเส้นที่มองไม่เห็นนะแต่พอมันมีเส้นที่มองไม่เห็นมันกลายเป็นเหตุการณ์นี้มันเป็นไปได้ไหมคุณศักดา มันก็เป็นเส้นที่มองเห็นนั่นแหละแต่จะเลือกใช้แบบไหนแล้วก็เจาะจงแบบไหนนั่นอีกประเด็นหนึ่งผมมองในมิติอย่างนี้ครับในมิติการเมืองและการบริหารคุณสุภจีเนี่ยเป็นเทคโนแครดเป็นนักวิชาการที่รู้เฉพาะด้านมีองค์ความรู้เฉพาะเรื่องแต่ที่สำคัญเนี่ยการรับรู้ในระดับพื้นที่เนี่ยมันมีความสำคัญการรับรู้ในระดับพื้นที่ก็คือเจ้าถิ่นก็คือสสนั่นเองเขารอบรู้แน่นอนงั้นเขาก็จะผ่านมาเป็นตัวแทนของประชาชนในภาคพื้นนั้นไม่ได้หรอกจริงในพื้นที่ของจันทบุรีต้องเอาคนจันทบุรีคนจันทบุรีจะเอาตรงไหนก็เอาจากตัวแทนจันทบุรียกตัวอย่างอุปมานะครับนี่คือการรับรู้เพื่อจะเอาไว้เป็นมาตรการป้องกันหรือการนำเสนอในเรื่องของการสื่อสารในทางการเมืองด้วยนี่คือการป้องกันและการสื่อสารการรับรู้ในระดับภาคพื้นการสื่อสารการรับรู้ในระดับประเทศมันก็มีมาตรฐานไปอีกอย่างหนึ่งนะเพราะอย่างเช่นเทคโนแครดเนี่ยอาจจะมีความรู้มากกว่าภาคพื้นแต่มาอยู่ในส่วนกลางจึงจำเป็นต้องใช้องค์ความรู้ระดับสูงขึ้นที่ภาคพื้นในระดับสสเขตไม่รู้ไม่เข้าใจอันนี้ด้วยความเคารพในโลกว่าเป็นจริงการสื่อสารในระดับประเทศต่างประเทศอันนี้ต้องเอาองค์ความรู้ในระดับคนที่อาจจะเป็นเอ็กซ์เพิร์ทเฉพาะหมายถึงมีประสบการณ์จริงๆแล้วก็มีความเชี่ยวชาญเห็นไหมฉะนั้นจะต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างผมถึงพูดเริ่มต้นว่าการที่เทคโนแครดเข้ามาทำงานไม่ใช่ว่าทำไม่ได้แต่ท่านเลือกที่จะทำเอาองค์ความรู้ของท่านเพียวๆและขาดการผสมกลมกลืนหรือการประสานร่วมในระดับภาคพื้นเพราะงานทุเรียนเนี่ยต้องเจาะจงระดับภาคพื้นภาคตะวันออกเป็นด้านหลักนะมันเลยไม่มีองค์กรหรือหน่วยที่จะมาป้องกันคุณเวลาคุณถูกแฮชแท็กถูกโจมตีมันจริงๆมันคือหลักการของการทำธุรกิจหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะต้องมีคุณจะมาบอกใช้เดียวมันต้องมีองค์ประกอบอย่างอื่น วันนี้เนี่ย ที่เป็น environment คุณเดี่ยวไม่ได้ คุณใช้เดี่ยวไม่ได้ คุณขออนุญาตนิดนึงครับอาจารย์ครับสั้นๆว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของมิติในทางการเมืองและต้องเอาองค์ความรู้ด้านการบริหารมาด้วยฉะนั้นปฏิเสธนักการเมืองไม่ได้ที่พยายามจะปฏิเสธนักการเมืองในเฉพาะหน่วยงานบางกระทรวงที่เกี่ยวข้องเพราะนักการเมืองไม่ได้รอบรู้องค์ประกอบองค์วิชาการทุกเรื่องโอเคอาจารย์ศิโรจน์ ผมคิดว่าอย่างนี้ผมก็ยังไม่ค่อยเห็นด้วยที่บอกว่ามันมีปัญหาเพราะไม่มีสสมาช่วยนะผมคิดว่าในเคสนี้เนี่ยนะครับมันต้องมีการร่วมมือกันระหว่างพาณิชย์กับเกษตรแล้วผมว่าปัญหาก็คือว่าเราไม่เห็นการร่วมมือระหว่างพาณิชย์กับเกษตรผมยังรู้ปัญหาใหญ่คือนโยบายของพาณิชย์รอบนี้เนี่ยนะครับเขาต้องการจะดึงการผลิตดึงสินค้าออกจากตลาดให้มันมากที่สุดโดยไม่คิดถึงผลกระทบกับเกษตรกรนั้นคนที่ด่าที่สุดคือเกษตรกรแล้วเกษตรกรเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ถูกดึงเข้ามาทีนี้คนที่ต้องดึงเกษตรกรเข้ามาเนี่ยก็คือกระทรวงเกษตรซึ่งเขามีตัวเลขของเครือข่ายเกษตรกรเขามีข้อมูลอยู่แล้วนั่นน่ะคือหน้าที่กระทรวงเกษตรแล้วอย่างฟังที่พี่แม่พูดก็เห็นเลยว่าคนที่ไปกับคุณสุภจีหลักๆคือพาณิชย์ไม่มีเกษตรทั้งที่คุณสุภจีแกเป็นรองนายกนะปัญหาเนี่ยกลับไปสู่เรื่องการจัดโครงสร้างบริหารไงเพราะว่ารัฐบาลภูมิใจไทยในคุณอนุทินแกไปวิธีบริหารแบบนี้คือเกษตรกับพาณิชย์ซึ่งควรอยู่ด้วยกันเนี่ยแกไปแยกเป็นตามพรรคการเมืองก็คือเกษตรเนี่ยอยู่ใช่เกษตรเนี่ยนะครับเป็นของสุริยะแกก็เลยให้สุริยะเกษตรเนี่ยไปอยู่อันเดอร์ยศนันท์อวซึ่งอวไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเกษตรนะครับไปใช้วิธีแบ่งโควต้าบริหารกระทรวงตามพรรคไงจริงๆเกษตรกับพาณิชย์เนี่ยมันต้องอยู่ด้วยกัน
นึกออกไหม ครับ ทีนี้พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยพอรัฐมนตรีพาณิชย์ไปเนี่ยนะครับซึ่งคุณสุปรีแกเป็นรองนายกด้วยเนี่ยมันถึงไม่มีเกษตรมา พอไม่มีเกษตรมาปุ๊บข้อมูลด้านเกษตรมันก็หายพอข้อมูลด้านเกษตรหายเกษตรกรก็โวยวายปัญหาทั้งหมดนี่คือการไม่ฟังเกษตรกร แล้วก็ดูแต่ Big Data ของกระทรวงเหมือนที่ทินพูดถูกเป๊ะเลยครับคือรัฐมนตรีและข้าราชการเนี่ยเชื่อ Big Data ของตัวเองไอ้33%แต่ Big Data เนี่ย มันยังขาด มันไม่ตรงกับเกษตรกรเพราะถือว่าหนึ่งเพิ่งขายของยังไม่ขาด ภาพขาดยังไม่เห็น เขาถึงโกรธว่าคนเพิ่งได้ตังค์รัฐบาลไปบอกว่าปีนี้ล้นตลาด แล้วทำร้อยบาทของพิมพ์ริพาย มันก็เลยกลายเป็น มันเลยยุ่ง ประด็นขึ้นมาวันนี้นะที่ทำเนียบรัฐบาลผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะที่สื่อมวลชนพยายามที่จะให้คุณสุภจีนะครับ เข้าวงสัมภาษณ์อย่างเป็นทางการเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวก็คือเรื่องนี้แหละครับคุณผู้ชมแต่ปลัดกระทรวงพาณิชย์และเจ้าหน้าที่พยายามดึงคุณสุภจีออกจากวงสัมภาษณ์ดึงออก3 ครั้งครับคุณผู้ชมและพยายามขอไม่ให้สื่อสัมภาษณ์ในเวลาดังกล่าวนะครับเดี๋ยวเราจะมีคลิปบางช่วงบางตอนแต่จะดูยากนิดนึงคุณผู้ชมเดี๋ยวตั้งใจดูนิดนึงฮะมาดูครับ ตอนนี้เขาจะมีการตั้งนิดนึงครับพี่สัน พอดีว่ามันยังมีดราม่าเรื่อง เขาบอกว่าลูกละร้อยนั่นเป็นไปไม่ได้คนยาก ตอนนี้เขาจะมีการตั้งกรรมาธิการขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องการแก้ปัญหาราคาพืชผลฝ่ายค้านบอกว่ามันแก้ไม่ตรงจุดนะครับ ตรงนี้ ที่ยังไม่เห็นเลยค่ะว่ากรรมาธิการตั้งโดยใครแล้วก็มีใครบ้างแล้วก็มีอะไรในรายละเอียดตรงนั้น เดี๋ยวคงต้องขออนุญาตดู ครับพี่สันแล้วมันจะมีเรื่องของ ลูกละ100 บาทเป็นไปไม่ได้ที่ฝ่ายค้านเขาตั้งคำถามขึ้นมาบอกว่าอย่างมากเกียรติ เมื่อ ต่ำ วาน นี่ นี้ ก็ ป่ะ ดูอยู่ ไม่ทันอะ แล้วมันบอกว่ามีเรื่องไม่ตรงปกด้วยครับรัฐมนตรี อ๋อเหรอ ใช่ ถ้าไม่ตรงปกก็คงจะต้องเป็นเรื่องที่ต้องมีคนหน่วยงานที่เข้าไปดูแลละกันนะคะ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ อันนี้คำตอบนี้แย่นะคำตอบนี้แย่นะไอ้เรื่องไม่ตรงปกเนี่ยมันติดกับตัวคุณสุปจีผมบอกเลยว่าเรื่องนี้จะเป็นแผลเป็นคุณสุปจีใหญ่เหมือนถ้ารุ่นพี่แมนเนี่ยคุณอภิสิทธิ์มีประเด็นเรื่องขายไข่ช่างกิโลผมว่าคุณสุปจีจะมีประเด็นเรื่องนี้ไปอีกนานเพราะว่า ไม่ตรงปก จะอ้างว่าไม่ตรงปกเนี่ยให้คนอื่นรับผิดชอบไม่ได้คุณสุปจีอยู่ในคลิปกับพิมพ์ริพายเอง คุณอยู่เองตอนพิมพ์ริพายบอกว่าจะขายทุเรียนครีมมี่พรีเมียมลูกละ5-600จะขายเหลือ100เดียวแล้วคุณบอกว่าคุณอนุมัติเองลูกละร้อย ไม่ใช่กิโล ลูกละร้อยไม่ใช่กิโลลูกละร้อยแล้วคุณบอกเองคุณอนุมัติเองคุณบอกว่าไม่ตรงปกเนี่ยคุณไม่เกี่ยวอันนี้ไม่ได้อันนี้คุณสุภจีพลาดแล้วคุณต้องรับผิดชอบแล้วถ้าผมเป็นคุณสุภจีนะผมจะขอโทษ แล้วบอกว่าพี่ไม่รู้ว่าพิมพ์ริพายจะขายแบบนี้ อย่างนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราฟังช่วงนี้ที่อาจารย์ศิโรจน์พูดอีกทีหนึงได้ไหมฮะอีกทีหนึงเปิดนิดนึงฮะที่บอกเนี่ยฮะไป ปกติซื้อมาเนี่ย600-700คันนั้นเองอย่างเงี้ยอยากขายลูกละ100ค่ะร้านลูกพอดีเพื่อนรักเยอะค่ะ ได้ไหมคะ ต้องได้สิคะทำไมจะไม่ได้ล่ะคะสำหรับคนไทยต้องได้กินของดีและของถูกพิมพ์รี่จะช่วยไหมคะ ช่วยค่ะ ปกติซื้อมาเนี่ย600-700คันนั้นเองอย่างเงี้ยอยากขาย เปิด2 ครั้งให้ดู ลูกละ100ค่ะร้านลูกพอดีเพื่อนรักเยอะค่ะ ได้ไหมคะ ต้องได้สิคะทำไมจะไม่ได้ล่ะคะสำหรับคนไทย ผมจะ ต้อง รอ ได้ แล้ว กิน เนี่ย ของดี ได้สิคะ ได้ ก็ได้สิผมรอแล้วนะ ลูกละร้อย แต่คำพูดมันมัดแล้วว่า อย่างนี้คุณผู้ชม เอาเป็นว่าเรื่องนี้นะครับคุณตู่จตุพรไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้นะ แต่เคยพูดในรายการเมื่อวันที่ 27 มีนาคมที่ผ่านมา 27 มีนาคม มีนานะ 27 นะ มีนาคม ออกรายการกับอาจารย์พรพันธ์โปร่งจิตนะฮะคุณผู้ชม ครับ คุณจตุพรได้วิเคราะห์ถึงสถานการณ์ความกดดันของรัฐมนตรีในรัฐบาลขณะนั้น โดยระบุว่าคุณสุปจีกำลังเผชิญกับวิกฤตและความคาดหวังที่สูงมาก แต่กลับถูกข้าราชการประจำให้ข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน หรือปิดบังข้อมูลบางส่วน คุณจตุพรสังเกตว่าคุณสุปจีมีความทุกข์มีความทุกข์และเครียดมากจากการแบกรับปัญหาเศรษฐกิจนี่คือ 27 มีนานะวันนี้วันที่อะไรวันนี้ 29 เมษายนนะเดือนที่แล้วนะเดือนนึงนะคุณจตุพรได้พูดประโยคสำคัญว่าเธอคือลำดับต่อไปที่จะต้องลาออก เนื่องจากมองว่าเธออาจจะรับแรงเสียดทานจากวิกฤตครั้งนี้ได้ไม่นาน และการทำงานในลักษณะศิลปินเดียวที่มาจากภาคเอกชนอาจทำให้เธอถอดใจเมื่อต้องเจอกับกลไกของระบบราชการและการเมืองโอเค แต่ประเด็นนี้ก็น่าสนใจ เพราะว่าข้าราชการจะกล้าเล่นรัฐมนตรีขนาดนี้ลำพังข้าราชการไม่น่ากล้านะ มันต้องมีคนยักคิ้วหลิวตานะ ไม่รู้ ใช่ไหมคือเราไม่รู้แล้วว่าตอนนี้คนของพรรคไหนอยู่ในกระทรวงพาณิชย์นะ คนนี้เลยคนการเมือง แต่ผมมองอย่างนี้นะฮะคือจริงๆคือเราตัดเรื่องข้าราชการที่จะวางยาแก้อะไรหรือก็แล้วแต่ออกไปก่อน แต่ผมคิดว่าระดับแบบ
ท่านสุจีเนี่ยคือผมคิดว่าสิ่งที่แกตอบเนี่ยผมคิดว่าเอาความรู้ส่วนตัวก่อนนะผมว่าควรจะทำการบ้านเยอะกว่านี้คือผมคิดว่าไอ้คำตอบเหล่านี้มันไม่ใช่เป็นคำตอบที่ยากเย็นแสนเข็ญไงคือใช่ไหมฮะตัวเลขหลักๆหรือเขาเลยแล้วเขาค้าขายกันในตลาดคือผมคิดว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เราหาได้ใน Google ก็ไปหาได้อันนี้พูดตรงๆ AI Gemini ใช้เลยเนี่ย AI คุณใช้ได้เลยถูกไหมฮะทีนี้ผมสนใจประเด็นที่พี่ศักดาพูดว่า การที่มาเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์หรือเป็นรองนายกครม.เศรษฐกิจเนี่ยคือผมคิดว่าไอ้เรื่องความเป็นเอ็กซ์เพรสของแกในเช่นสมมุตินะถ้าแกดูธุรกิจเซมิคอนดักเตอร์หรืออะไรที่เกี่ยวกับชิ้นส่วนที่แกมีความเชี่ยวชาญผมคิดว่าอันเนี้ย ไปไกลแน่ อาจจะไปไกลแน่ แต่ที่นี่พอแกมาเล่นเรื่องกับสินค้าเกษตรเนี่ยซึ่งมันต้องการความรู้อีกชุดหนึ่งซึ่งผมคิดว่าอันเนี้ยมันจำเป็นที่ต้องมีผู้ช่วยมีคนที่ทำงานให้แกด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าพอเรารู้ไม่ลึกเนี่ยจริงๆพอมันตอบผิดอ่ะอย่างเมื่อกี้ที่คุณดินบอกว่าระดับอธิบดีต้องมาดึงแกออกเนี่ยเพราะว่าทุกๆการตอบของรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันจะกำหนดทิศทางตลาดมันจะไปทำลายกลไกตลาดหรือเปล่าอันนี้มันเป็นเซนซิทีฟเพราะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วพอเวลาระดับรองนายกรัฐมนตรีพูดเนี่ยแต่กับเพื่อมมันเยอะมากๆแล้วมูลค่าของทุเรียนเนี่ย150,000 ล้านบาทนะปีที่แล้วอ่ะไม่ใช่เงินน้อยๆนะ150,000 ล้านเอาคุณผู้ชม อันดับหนึ่งของผลไม้ไทยที่นำส่งออกนะ ใช่ทุเรียน ทุเรียนจันทร์ คุณผู้ชมเอาอย่างนี้ครับ ก็เดี๋ยวรอดูเดือนหนึ่งจากนี้ไปนะครับสำหรับใครที่คือไอ้พรีออเดอร์ผมเพิ่งรู้นะมันเป็นพรีออเดอร์เป็นพรีออเดอร์แต่เขาไม่ได้ใช้คำว่าพรีออเดอร์คำว่าพรีออเดอร์ผมใช้เขาบอกว่าอีกเดือนหนึ่งได้ใช่ไงแต่ถ้าเราดูภาพรวมเนี่ยวิธีคิดก็คือพรีออเดอร์เพื่อใช่ไงแต่ว่ามันมีอะไรที่มันบ่งบอกเราก่อนที่เราจะของว่าเราพิมพ์ริพายไม่ได้บอกเรื่องนี้ไม่เราถ้าอย่างนี้มันมีเดี๋ยวก่อนนะเนี่ยอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคุณผู้ชมเนี่ยคำสั่งทุเรียนเนี่ยนี่คือคนที่โพสต์คือคุณวริษามีเจริญใช่ไหมอดีตผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนออกมาแสดงความคิดเห็นประเด็นนี้นะครับคำสั่งทุเรียนของพิมพ์ริพายเมื่อวันที่28นะออเดอร์นี้ไม่ใช่ลูกละ100นะครับแต่จะเห็นได้ว่าจัดส่งวันที่31พฤษภาคมถึง1มิถุนายนก็ตกใจว่าทำไมมันนานไปหรือเปล่าและอาจจะเป็นการตั้งเวลาพรีออเดอร์เผื่อไว้เฉยๆอาจจะได้รับเร็วกว่านี้หรือเปล่าแต่ประเด็นคือด้วยความเคารพถ้ามองในมุมของประชาชนถ้าวันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของโอเคมีท่านรองนายกมีคุณพิมพ์ริพายเอาเป็นว่าแม่ค้าไลฟ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะเป็นสินค้า A เราเป็นผู้บริโภคเราสั่งซื้อปุ๊บเราต้องได้ของเราต้องรู้ว่าคือพรีออเดอร์ก่อนที่เราจะสั่งซื้อเราต้องบอกว่าพรีออเดอร์แต่นี่มันไม่มีคำว่าพรีออเดอร์ไงพี่ถ้าสมมติเราสั่งซื้อไปเราจ่ายตังค์ไปแล้วให้2 วันกูได้แน่นอนมาเขียนบอกว่าอีกเดือนหนึ่งได้เฮ้ยก็เวลาที่คุณส่งเขาเรียกนะสื่อสารอย่างเงี้ยนั่นหมายถึงคุณต้องมีสต็อกล้านลูกอยู่แล้วนะเพราะว่ามันถูกสื่อสารอย่างนั้นไงก็คุณสื่อสารอย่างนี้คนเลยเข้าใจว่าทันทีที่จบการซื้อวันนี้เดี๋ยวอีก3 วันส่งมันถึงจะไปขัดแย้งกับสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์บอกไงที่ว่าจะทุเรียนล้นตลาดเพราะถ้าล้นเนี่ยสั่งปุ๊บของต้องมาแต่ถ้าคุณบอกว่าล้นลูกเอามาขายได้แล้วถ้าคุณบอกว่าล้นแล้วของไม่มาเนี่ยทันทีที่จบบางทีคนโอเคทันทีที่จบการซื้อขายเนี่ยต้องเป็นเรื่องของการการจัดส่งแล้วโลจิสติกแล้วใช่เพราะผมสั่งของ3 วัน 5 วันก็โอเคการสื่อสารเนี่ยเราเข้าใจเอาประมาณนั้นนะแต่หลังจากซื้อขายเสร็จปั๊บเนี่ยกลับมาสื่อสารอีกทางหนึ่งเนี่ยถือว่าการครีเอทีฟทางการเมืองคือจะพรีออเดอร์หรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือเดี๋ยวนี้มันก็ค้าขายแบบพรีออเดอร์ก็มีคือหมายถึงว่าคุณออเดอร์มาแล้วเราค่อยผลิตแต่สินค้าเกษตรมันไม่ใช่ไงถูกไหมแล้วเดี๋ยวมันจะมีปัญหาอีกอันหนึ่งแทรกมาโดยนะทีนแล้วพี่แมวตอนนี้พรีออเดอร์ใช่ไหมของไม่มาคนยกเลิกได้นะเพราะไอ้ยอดที่ไปบอกว่าโอ้โหขายได้ดีมหาศาลมาถึง30 พฤษภาคมเราไม่จะมีการกดยกเลิกอีกเท่าไหร่นะอันนั้นอีกปัญหาหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวคุณสุปจีจะเจออีกปัญหาหนึ่งด้วยนะคือเมื่อส่งของไปแล้วทุเรียนไม่ได้คุณภาพไม่ตรงปกเนี่ยจะโอ้โหจะใหญ่เลยเรื่องนี้นะ100จะเอาอะไรล่ะถ้าเขาบอกการขายแบบนั้นนะก็ซื้อในราคา100คุณจะเอาคุณภาพขนาดไหนแล้วมันใช่เป้าหมายของบ้านนี้ไหมล่ะคุณซื้อมาแบบมีอยู่พลูเดียวมีที่เหลือแบบ
การหมดอย่างเงี้ยทำไง เราจะเคลมได้หรือเปล่า ประเด็นนี้เนี่ยจะนำไปสู่ โอ้ย การ อีกห ที่ ลายเรื่ คุ อ ณ ง สุปจี เลยครับ ทนไม่ไหวหนึ่งจะถูกตั้งกระทู้ถาม เอา ในสภา คือที่ผมพูดนี่คือเคสของพิมพ์รีพายอย่างเดียวนะ คือยังไม่ไอ้ที่บอกขายไปเนี่ย อาจารย์ศิโรจน์ ครับ อย่างเงี้ยเขาขึ้นแบบเนี้ยทุเรียนจัมโบ้เนี่ย480อ๋อโอเคเนี่ยชัดเจนราคาปุ๊บเท่าไหร่ อันนี้ โค ชัดเจน อันนี้ อันนี้ มันชัดเจน ชัดเจน แต่มันมีตรงไหนบ้างที่มันบอกว่าคือพรีออเดอร์วะ ไม่มี ก็ทุกคนเพิ่งมารู้ว่าเป็นพรีออเดอร์หลังจากสั่งแล้วไง เนี่ย คือแล้วไม่มีใครตั้งคำถามนี้ด้วยนะว่า แต่เขาไม่บอกว่าเป็นพรีออเดอร์เขาบอกว่านี่คือออเดอร์ปกติใช้เวลา1 เดือนในการส่ง ก็แปลว่าทั้งวันนี้คุณไม่มีของไง แต่ยังไม่มีของ ไม่ เขาไม่มีของ นี่ ซึ่ แห ง ละ ซึ่งแปลว่าอะไรรู้ป่ะ แปลว่าไอ้การที่คุณไปประกาศว่าทุเรียนลูกละร้อยเนี่ยมันเกินไปจนไม่มีชาวสวนขาย ซึ่งแกก็พูดเองว่าแกไปหาในจันทบุรีไม่มีใครยอมขาย วันเนี้ยคุณพิมพ์ริพายและคุณสุปจีนนะเจอชาวสวนเล่นกับเขาไม่ขายเพราะคุณไปทำราคาต่ำกว่าความเป็นจ คือ ริง คือผมก็ยังไม่อยากไม่ได้พูดแก้ตัวแทนคนจันทร์นะ แต่ผมคิดว่าคนจันทร์อาจจะไม่ได้โกรธพิมพ์ริพายขนาดนั้น แต่หมายถึงว่าตอนเนี้ยคือสวนเนี่ยเวลาคุณจะเดินเข้าไปซื้ออะคุณไม่ใช่ไปซื้อแบบเช่น5 ลูก 10 ลูกนะคือเวลาเขาขายทั้งสวน เขาเหมาทั้งสวนแล้วขาย เขาเหมาทั้งสวนแล้วก็ขาย อืม ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครเขาจะมาขายคุณในราคาที่มันต่ำ ใช่ ในช่วงที่เขาราคาเขายัง ดีอยู่ ใช่เพราะฉะนั้นมันถึง make sense ไงพี่ที่มันจะไม่มีของไงใช่ไหม ก็นี่ไง พี่ศักดา เป็นสมมุติฐานว่าถึงเวลานั้นที่ฤดูของทุเรียนออกมาพร้อม ๆ กันราคาจะตก จึงมาเป็นนโยบายของการนำเสนอขาย ใช่ เรื่องนี้และซื้อล่วงหน้าพอถึงเวลานั้นปั๊บมันก็มีออเดอร์อยู่ก่อนแล้ว แล้วก็ส่งไปตามออเดอร์ที่ส่งมา เพราะฉะนั้นพูดในทางกลับกันเนี่ยนะถ้าถึงพฤษภามีของเนี่ยนะอาจจะเป็นเรื่องไม่ดีสำหรับชาวสวนนะเพราะแปลว่าเราเจอภาวะล้นตลาดจริงๆนึกออกไหมถ้าตอนพฤษภาไม่มีของเนี่ยนะอาจจะดีกับชาวสวนแปลว่า ถูก ของขาด แต่ถ้าของล้นเนี่ยยังไงก็ไม่ดีกับชาวสวน ราคา อาจาร ร่ว ย์ ง ครับ ใช่ คุณทิน แน่นอน ผมขอนิดเดียวสั้นๆว่า ครับ ในเรื่องนี้ที่ตั้งข้อสังเกตเนี่ยคุณแพมรี่พายเนี่ยคือขายสินค้าราคาถูก อาจจะพอใจไม่พอใจก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ในกรณีของทุเรียนเนี่ยเป็นผลไม้ไทยที่ราคาไม่ถูกนะ ถ้าเป็นสินค้าพรีเมียมสินค้าที่เกรดส่งต่างประเทศ ฉะนั้นในราคานี้ไม่ควรนำมาขายแบบนี้ และไม่ควรถือว่าเป็นการแทรกแซง ประเด็นที่2เนี่ยก็คือว่าการที่ทำแบบนี้จะเกิดปัญหากับผลกระทบกับสวนทุเรียน กับผู้ทำการเกษตรเรื่องของการปลูกสวนทุเรียนในวันนี้เนี่ย ครับ สิ่งที่จะต้องเตรียมรับก็คือว่า คุณจะต้องตอบคำถามเลยว่านโยบายหรือการนำเสนอ โดยเฉพาะรองนายกรัฐมนตรีพาณิชย์อย่างนี้เนี่ยทำไปเพื่อเป้าหมายที่มีวาระซ่อนเร้นหรือเปล่าในทางการเมือง โอเครอดูกันต่อไปเอางี้ผมเลือกจากทุเรียนตอนนี้เมาทุเรียนแล้วเดี๋ยว ผมจากทุเรียนผมขอไปประเด็นเพราะมีอีก2-3ประเด็นที่อยากจะพูดคุย ดู กัน แล้วอาการแกน่าเป็นห่วงเลยนะครับเนี่ย น่าเป็นห่วงน่าเป็นห่วง ก็ 2 วันเองนะ เอางี้ถ้าสมมติเป็นแม่ค้าคนทั่วไป ขายที่ไม่ใช่ตรงเนี้ยทั่วไปแล้วขายแบบนี้ แล้วไม่ตรงปกโดนแจ้งไหม โดนแจ้งนี่ครับ อ่ะ โดนแจ้ง ขายแบบนี้ไม่แจ้งว่า ไม่แจ้งว่าเป็นพรีออเดอร์ ใช่ ใช่ไหมไลฟ์ขายไปเอฟไปปรากฏว่าอีกเดือนหนึ่งอีก2 เดือนค่อยมาส่งของ คุณทินครับ ไอพรีออเดอร์มันไม่ ทำไม ประหลาด ต้ นะ อง ใช่ไหม เป็น พรีออเดอร์ไม่ประหลาดถ้าคุณแจ้งว่าเฮ้ยนี่คือพรีออเดอร์นะ ใช่ อย่างของเราเนี่ยโทษนะไหนๆก็ไหนๆไทยอินเลยเนี่ยไอชุดเนี่ยครับ 799 บาทคุณผู้ชมคุณคิดดู 799 บาทเท่านั้นเองนะครับกล่องบ็อกเซตเนี่ยครบรอบ5 ปีถกไม่เถียง อันนี้คุ้มน่าซื้อ ผมก็พูดเสมอว่านี่คือพรีออเดอร์เพราะอะไรเพราะเรามีชุดทั้งหมดเนี่ย9ไซส์ด้วยกัน แล้วในนี้มาประกอบไปด้วยอะไรนี่ เสื้อตัวนี้ เยี่ยม นี่คือเสื้อที่เราทำกับแกรนด์สปอร์ตราคาตั้งขายนะนี่อาจารย์ประกิตนี่ เนี่ย ราคาตั้งขายนะอาจารย์แมว690 บาทนี่ แล้วเสื้อตัวนี้ใส่แล้วดูมีตังค์ทันทีนะ เหมือนมีสร้อยคอทองคำอยู่ที่คอตลอดเวลานะ ตรงปก นี่อันนี้ตรงปก ผมเห็นทินใส่ทีไรผมนึกว่าทินห้อยทองตลอดเลยนะ ซื้อตัวนี้ได้ตัวนี้ แต่ทุเรียนซื้อลูกที่โชว์ไม่ได้ลูกที่โชว์นะ แต่อันนี้ผมกำลังจะบอกว่าเราคือพรีออเดอร์เพราะผมพูดเสมอ ใช่ครับ เราพรีออเดอร์ถูกต้องไหม ใช่ ยังไงนะคุณโบอ๋อเพราะฉะนั้นว่าสั่งมาเนี่ยเราบอกเลยพรีออเดอร์เราก็ใช้เวลาจัดแล้วก็ปุ๊บจัดเสร็จแล้วก็ พรีออเดอร์ไม่ใช่เรื่องผิด ไม่ผิดแต่ต้องบอกให้ชัด แต่ต้องบอกให้ชัด ผมสงสัย ทีนี้ ทำไมต้องเป็นรัฐมนตรีสุภจีมาเป็นพรีเซนเตอร์ คือผมอันนี้เป็นมุมของผมนะครับพี่ศักดาเกยว่า ครับ คือผมคิดว่าอันนี้ผมมองแบบการเมืองเลยนะคือผมคิดว่าแกเซมา2 เรื่อง
ใช่ คือแกเซเรื่องมะพร้าวกับแกเซเรื่องปุ๋ยคือแกเซเรื่องนี้แล้วผมคิดว่าแกอยากจะแก้มือกับเรื่องของทุเรียนแล้วทุเรียนเนี่ยคืออย่างที่เราดูครับแต่ผมคิดว่าแกมองผิดคือทุเรียนเนี่ยคือหมายถึงว่าโดยตัวเขาเองเขาไม่ได้มีปัญหาในเป็นสินค้าเกษตรที่ไม่ได้มีปัญหาในตัวเองโอเคอาจจะมีปัญหาเช่นหลงเลิงอะไรก็ว่ากันไปแต่การส่งออกเขาไม่ได้มีปัญหาถูกไหมฮะทีนี้ผมว่าพอแกจะมาแก้มือเรื่องนี้ผมคิดว่าโอ้โหมันเป็นคือมันมีความอ่อนไหวอยู่แล้วพอแกส่งสัญญาณผิดแกทำเนี่ยอย่างเงี้ยมาไลฟ์มาทำอะไรเนี่ยคือผมว่ามันเลยทำให้แบบแกโดนเขาเรียกว่าซัดกลับหนัก อาจารย์ครับราคาทุเรียนไม่มีปัญหา ทุเรียนล้นตลาด ทุเรียนไม่ใช่ประเด็นแต่ประเด็นของมันคือล้งคุณต้องไปแก้ที่ล้งเรื่องต้นทุนอะไรนี้ก็ต้องไปแก้กันอย่างนี้เอาเป็นว่าเรื่องของทุเรียนเดี๋ยวเราจะได้ไปข้างหน้าต่อนะครับคุณผู้ชมครับคือเรากำลังจะบอกว่าปัญหาที่คุณสุปจีเจอคืออะไรคุณพิมพ์ริพายเขาก็เป็นคนที่ขายของเก่งมากผมบอกอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยบอกได้นะคนนี้เขาเก่งอยู่แล้วเราทุกคนรู้อยู่แล้วเราคงไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับแล้วแกก็ขายได้เยอะจริงๆปีละน่าจะเป็นพันล้านนะอันนี้เราไม่ได้ปฏิเสธความสามารถของเธอเราไม่ได้มาวิจารณ์ความสามารถของเธอในการขายแต่เรากำลังจะบอกว่าสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์ออกมาทำครั้งนี้มันถูกตั้งข้อสังเกตคำถามแล้วโดยเฉพาะชาวสวนคือโจทย์มันไม่เหมือนกันคือโจทย์ของแม่ค้าคือทำวอลลุ่มใช่คนค้าขายเนี่ยโจทย์ของคนค้าขายทุกอย่างเนี่ยนะคือทำวอลลุ่มทำจำนวนให้เยอะๆแต่โจทย์ของรัฐบาลคือโจทย์ของประเทศนั่นคือเกษตรกรต้องได้ราคาที่ดีนั่นแหละครับเนี่ยตอนนี้มันกังวลกันว่าไม่ไปด้วยกันวอลลุ่มได้แต่ไม่รู้ราคาได้หรือเปล่าผู้กำหนดนโยบายและมาอยู่บทนี้มันถูกโอเคคุณผู้ชมจากเรื่องนี้ผมขออนุญาตไปต่อแล้วไม่งั้นเราจะวนเวียนอยู่กับทุเรียนครับไปอีกเรื่องหนึ่งดราม่าเล็กๆเบาๆเขาตั้งคำถามอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับเก็บเงินคนเที่ยวต่างประเทศอันนี้อยากคุยเหลือเกินอยากรู้เหลือเกินคุณผู้ชมครับมีแนวคิดบอกเป็นแนวคิดก่อนนะยังไม่ผ่านครม.ทั้งสิ้นนะครับแต่เป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจนะครับเพราะว่ามีคนไทยที่ออกประเทศออกจากประเทศไทยไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเฉลี่ยประมาณปีละประมาณ10 ล้านคนนะฮะคุณผู้ชมครับเลยมีแนวคิดจัดเก็บค่าธรรมเนียมในอัตรา 1,000 บาทต่อคนต่อครั้งสำหรับผู้ที่เดินทางออกนอกประเทศฮะใช่แล้วฮะคุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่ตอนนี้ที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้นะครับถ้าอันนี้ผ่านนะถ้าแนวคิดนี่ผ่านเท่ากับว่าคุณเดินทางออกนอกประเทศสมมุติจะไปเที่ยวฮ่องกงสิงคโปร์มาเลจีนยุโรปญี่ปุ่นฝรั่งเศสเกาหลีคุณโดนแล้วนะฮะคนละพันคุณต้องจ่ายค่าออกจากประเทศตัวเองคนละพันนะฮะคุณผู้ชมซึ่งเขาบอกว่าปีละ10 ล้านคนละพันก็เท่าประมาณ10,000 ล้านบาทต่อปีที่เขาจะได้รายได้เพิ่มขึ้นมาโดยเป้าหมายคือนำเงินรายได้ก้อนนี้เนี่ยไปสนับสนุนและกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศฟังไม่ผิดนะครับเอาเงินก้อนนี้มากระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศซึ่งหลักการสำคัญของเรื่องนี้คือต้องการนำเงินจากคนที่ไปเที่ยวต่างประเทศมาสนับสนุนให้คนไทยที่ไม่มีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศได้เที่ยวในเมืองไทยครับแนวคิดนี้ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างหนักพูดง่ายๆก็คือเฮ้ยเดี๋ยวประชาชนด่านั่นแหละเฮ้ยมันยังไงวะเนี่ยจนสุดท้ายรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาก็คือคุณสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลท่านชี้แจงว่าเรื่องนี้เป็นเพียงแนวคิดอยู่ระหว่างการศึกษาของกระทรวงการคลังฟังเสียงหน่อยนะครับเรื่องนี้มันเป็นแนวความคิดที่จะศึกษาของกระทรวงการคลังหลักการของการจัดเก็บภาษีครั้งนี้ที่กระทรวงการคลังคิดจะกลับมาดำเนินการใหม่นั้นอยู่บนความคิดนี้ครับจัดเก็บนักท่องเที่ยวคนไทยที่จะเดินทางไปต่างประเทศ1,000ก็ยังไม่ใช่เป็นราคาที่สรุปนะครับหลักการความคิดนี้ครับจัดเก็บคนที่เดินทางไปต่างประเทศในการท่องเที่ยวที่เป็นคนไทยแล้วก็เอาเงินทั้งหมดที่ได้จากการจัดเก็บครั้งนั้นเอามากระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศไทยเรื่องนี้มันนี่นะครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่านี่มันเป็นการโยนหินถามทางหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจโยนหินถามทางครับแต่ปีละหมื่นล้านมันเยอะแล้วหมายถึงว่าคุณทินเหมือนกระตุ้นให้คนไทยได้เที่ยวเมืองไทยไม่อยากให้ไปเที่ยวเมืองนอกเพราะมันต้องมีจ่ายค่านี่มันปรากฏการณ์รัฐบาลถังแตกรัฐบาลตูดขาดรัฐบาลไม่มีตังค์คือถ้าคุณต้องถึงขั้นนะไถตังคนไทยที่จะไปเที่ยวคนละพันเนี่ยนะเฮ้ยประเทศนะไม่ใช่การเรียกค่าไถ่ก่อนออกนอกประเทศนะเราไม่ใช่คอมมิวนิสต์นะครับที่แบบออกนอกประเทศต้องวางตังก่อน 1,000 บาทตังไปเที่ยวเนี่ยก็ตังพวกผมขนาดนั้นคุณเวลาคุณพาลูกเมียคุณไปเที่ยวเนี่ยคุณเก็บตังไปเที่ยวแล้วคุณจะออกจากประเทศเนี่ยคุณต้องจ่ายตังออกจากประเทศตัวเองคุณบ้าหรือเปล่ามันมียุคไหนไหมครับต้องจ่ายตังออกจากประเทศอาจารย์
เขาไม่เก็บ 5,000 ก็บุญโขแล้วเพราะกฎหมายมันให้ถึงกรอบเพดานถึง 5,000 แล้วนะ ก็ ต่อคนนะ มันไม่ควรจะมีกฎหมายอย่างนี้ตั้งแต่ต้น แต่มันมีมาตั้งแต่ปีละปี 2 กว่าป่ะ 2,500 คือก ว่าป่ะ แค่คิดก็ผิดแล้ว แค่คิดเนี่ยผมบอกเลยว่าใครที่เป็นคนคิดเป็นคนพูดเนี่ยคุณเกลียดรัฐบาลใช่ไหมคุณอยากให้รัฐบาลคุณล้มใช่ไหมถ้าคนพูดเป็นรัฐมนตรีเนี่ยคุณคิดว่ารัฐมนตรีเลยติ้งดีใช่ไหม คือผมอย่างนี้นะ คือเรื่องเนี้ยมันออบเจกต์ใช่ผมเห็นด้วยว่ารัฐบาลน่ะเหมือนจะถังแตก ทีเนี้ยไอการที่คุณให้เหตุผลอย่างเงี้ยมันอีเดียตมากเลย แคมเปญอันนั้นท่านเก่งแคม คือ เป มัน ญ อีเดียตมากๆเลยคือคุณบอกคุณจะต้องการป้องกันไม่ให้คนเขาเรียกนะออก เอาไปเที่ยวนอกประเทศ นะเอาโจทย์นี้ก่อน ก็คุณก็ตั้งเพดานการเก็บสูงเลยสิคุณมาเก็บทำไม1,000 คือ1,000ทุกคนต้องไปหมดเลยนะ ทุกคน จ่ายนะ ทุกคนที่เขาจะ1,000มันไม่ได้มี ถ้าคนจะไปเที่ยวต่างประเทศแล้ว ต่างประเทศมันไม่ได้มีผลแต่อย่างเช่นคุณเก็บต่อหัวสูงเลย เพื่อที่จะป้องกันให้คนไม่ออกไปนอกประเทศ คือผมต้องผมก็เข้าใจนะว่า จริงๆ10 ล้านคนเนี่ยที่ออกไปนอกประเทศก็พูดง่าย ๆ เอาเงินตาไปใช้ในต่างประเทศ ถูกไหมฮะก็เราก็จะลดการเสียดุลอะไรกันแล้ว แต่เนี่ยคือสำหรับผมว่าแค่เหตุผลคุณมาตอบว่าให้คุณจะเก็บ1,000 บาทแล้วมาให้เขาเลยนะช่วยให้คนไทยที่ไม่ได้ไปเที่ยวเนี่ยสำหรับผมคิดว่ามันไม่ make sense พี่แมวคือถ้าผมเป็นรัฐบาลนะถ้าผมอยากช่วยคนในประเทศนะผมจะหาเงินเข้าประเทศด้วยวิธีอื่น เช่น ตอนราคาน้ำมันแพงประชาชนเรียกร้องอะไรภาษีลาภลอย เก็บตังค์จากพวกโรงกลั่นเก็บตังค์จากเจ้าสวนน้ำมันพรรคประชาชนเรียกร้องพรรคประชาธิปัตย์เรียกร้องรัฐบาลกล้าเก็บไหมคือวันนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องนี้หรอกที่ผมว่าทำให้คนโกรธนะครับอย่างเรื่องค่าไฟใช่ไหมเก็บใช้ไฟเกิน400หน่วยเก็บ5 บาทคือวันนี้คนที่มีแอร์2 เครื่องเนี่ยไฟในบ้านมันเกิน400หน่วยเท่านั้นแล้วรัฐบาลมาบอกว่าเก็บ5 บาทคนรวยบ้านใหญ่เฮ้ยคนอยู่คอนโด1 ห้องเนี่ยนะคนอยู่ทาวน์เฮาส์เนี่ยนะไม่ใช่บ้านใหญ่นะทุกเรื่องวันนี้มันกลายเป็นว่ารัฐบาลจะหาทางเก็บหมด ทีนี้ เนี่ย สำหรับผมเนี่ยถ้าคุณอยากจะได้เงิน10,000 ล้านบาทเนี่ยนะค่าราชการประหยัดเนี่ยคุณก็ได้แล้วนะ10,000 ล้านเนี่ย ใช่ คือเราคิดว่า โอเคพี่ศักดาจะเสริมหน่อยอดีตคนการเมือง ให้วิเคราะห์ในเชิงการเมืองอยู่ 2 ประเด็นก่อน คือ ประเด็นแรกเนี่ยหน่วยงานของรัฐที่ทำหน้าที่ในการหาตังค์เนี่ยเก็บตังค์เนี่ยมันอยู่ที่กระทรวงการคลังเป็นด้านหลักนะ และกระทรวงอื่นก็มีสิทธิ์ที่จะเสริมได้ นี่คือหลักการการบริหารราชการแผ่นดินก่อน ครับ ข้อที่ 2 เรามาวิเคราะห์กันว่า การที่ป้องปรามไม่ให้คนเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศ แท้จริงไม่ต้องการให้เที่ยวไปเที่ยวต่างประเทศไม่ให้เงินรั่วไหลไปใช้ภายนอก หรือต้องการที่จะเก็บเงินกันแน่ต้องอ่านและวิเคราะห์ให้ได้ประเด็นนี้ อย่างที่อาจารย์ว่าอาจารย์ศิโรจน์ว่าเลยว่า ถ้าหากจะต้องการเงินมีช่องทางหลายช่องต้องการแต่เป้าหมายดังนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ใช่โดยแท้ที่จะต้องการเก็บเงิน แต่ต้องการที่จะไม่ให้คนไทยเนี่ยไปเที่ยวเพราะรายได้เศรษฐกิจเนี่ยลำดับ2ของประเทศมาจากการท่องเที่ยวของต่างชาติที่เอาเงินมาใช้ในเมืองไทยก็เลยวางมาตรการจะให้มันสอดคล้องว่าเมื่อเราดึงนักท่องเที่ยวต่างประเทศมาเที่ยวในเมืองไทยฉะนั้นจึงไม่สนับสนุนให้คนไทยไปเที่ยวต่างประเทศมากกว่าแต่ถ้าอยากจะไปจริงมันก็คงห้ามปรามไม่ได้เพราะเงินเหล่านี้ไม่มีผลต่อการที่จะไปป้องปรามไม่ให้เขาไปแต่จะเอาเงินตรงนี้มาซึ่งเงินตรงนี้มาเนี่ยมันมีหน่วยงานมันมีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ได้รับเงินอุดหนุนอยู่แล้วเยอะแยะอยู่แล้วท่านศักดาท่านอาจารย์ศิโรจน์นะฮะท่านอาจารย์ประกิตเอาพูดตรงๆอ่ะวันเนี้ยเขาบอกว่าลงไปเที่ยวด้วยความเคารพนะอย่างภาคใต้ไปเป็นเกาะค่าใช้จ่ายที่ไปเกาะกับค่าใช้จ่ายที่ขับบินไปฮ่องกงหรือไปสิงคโปร์ไปต่างประเทศ เมืองนอกถูกกว่าไปเมืองนอกถูกกว่า อันนี้เป็น ผมลงไปพื้นที่ภาคใต้ อันนี้ แล้วปรากฏว่าโอ้โหมันแพงมากเลยแต่ละอย่างมาตรการบังคับทำไมไม่เป็นมาตรการส่งเสริมเช่นส่งเสริมให้คนเที่ยวเมืองรองหรือในประเทศดีกว่าอีกเนี่ยมันสะท้อนเนี่ยอย่าไปพูดว่ารัฐบาลถังแตกก็ถังแตกแต่แล้ว แต่หาวิธีการเก็บเงินเนี่ยไม่ดีไม่เนียนแต่ผมคิดจริงๆนะว่าถังแตกเป็นปัญหาจริงแล้วตอนนี้ถังแตกถึงขั้นหน้ามืดตามัวแล้วนะอะไรเอาตังค์ได้เอาหมดนะแม้คุณมีบ้านมีแอร์2 เครื่องรัฐบาลมองคุณเป็นคนรวยแล้วว่าเป็นบ้านใหญ่แล้วว่า
มันใช้ได้ไหมล่ะ แล้วบอกด้วยนะว่าโอ้ถ้าคุณไม่อยากจ่ายค่าไฟแพงคุณไปซื้อโซล่าร์เซลล์เป็นหนี้ต่อสิครับ คือเห็นด้วยเลยครับอาจารย์แล้วผมคิดว่าคือจริงๆถ้ารัฐบาลอยากจะหาเงินน่ะคือโอเคเรื่องประชาชนก็จะต้องก็เขาเรียกนะก็จะต้องจ่ายอะไรต่ออะไรเนี่ยก็เรื่องหนึ่งแต่รัฐเนี่ยเองเนี่ยไม่ลดค่าใช้จ่ายเลย ใช่ แล้วก็ผมคิดว่าการเขาเรียกนะรัฐเองเนี่ยต้องลดภาระค่าใช้จ่ายของที่ภาครัฐเนี่ยให้ลงมากกว่านี้ ไม่ใช่แบบเฮ้ยอยากจะหาเงินเสร็จนี่คุณก็ไปโยนภาระให้กับประชาชน แล้วโดยเฉพาะเรื่องค่าไฟเนี่ยผมว่าเป็นประเด็นมากๆ คือหมายถึงว่า คุณก็ควรจะคิดเรทเดียวกันไม่ใช่แบบมาใช้ข้ออ้างคือ เพื่อที่จะไปซับซิไดซ์คนที่ใช้ยูนิตที่น้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ย คนที่ใช้เยอะก็ต้องจ่ายแพง คือผมคิดว่าไม่แฟร์ถูกไหมฮะ แล้วค่าไฟเนี่ยนะ เข้าข้างรัฐบาลหน่อย เพราะเราพูดแล้วเราไปติงรัฐบาล ซึ่งจริงๆไปว่ารัฐบาลไม่ถูกนะ แต่ ต้องไปว่าที่กระทรวงต้นคิด เพราะว่าอาจจะเป็น มันก็คือรัฐบาล กระทรวงต้นคิดก็ว่า แม่คุณศักดานี่คำสวยหรูนะคำสวยหรูนะแต่สุดท้ายก็คือรัฐบาลโอเคอันนี้นิดหนึ่งสั้นๆเดี๋ยวจะให้อาจารย์สิโรจน์นิดเดียวเพราะว่าผมทราบมาว่ารัฐบาลท่านอนุทิน2เนี่ยท่านกำชับให้รัฐมนตรีที่เป็นนักการเมืองโดยเฉพาะบ้านใหญ่ให้ทำการคิดค้นนโยบายของกระทรวงนั้นๆให้เป็นผลงานของกระทรวงโอเคอันนี้ต้องไปว่ารัฐมนตรีไงเพราะว่าวิธีคิดของรัฐมนตรีพยายามจะคิดงาน แล้วมันไม่รู้ว่าใช้สมองส่วนไหนอ่ะนั่นไงเอาเบาได้เบาได้เบาไม่รู้ว่าใช้ส่วนไหนคิดอ่ะแล้วเราก็มาว่ารัฐบาลซึ่งจริงไม่ถูกเราไม่อยากว่าเราไม่อยากว่ารัฐบาลอย่าไปว่ารัฐบาลผมว่าอย่างนี้นะครับโจทย์ใหญ่ที่รัฐบาลต้องทำให้คนไทยเห็นเลยเนี่ยนะคือไม่เก็บตังค์เราเพิ่มแต่คุณต้องไปประหยัดให้มากขึ้นไอ้ประหยัดเนี่ยนะวันนี้องค์กรอิสระนะครับประธานศาลองค์กรอิสระต่างๆเนี่ยแต่ละคนเงินเดือน 80,000 เงินประจำตำแหน่ง 50,000นะครับกรรมการองค์กรอิสระต่างๆทุกคนเนี่ยนะครับรถประจำตำแหน่งคือเบนซ์นะครับทุกคนเนี่ยมีงบค่าตัดสูตรปีละ 60,000 คือประเทศนี้เก่งเหลือเกินกับการตัดค่าข้าวสสนะครับไม่ให้สสไปดูงานต่างประเทศเก่งอยู่แค่นี้มันมีรัฐบาลกล้าพูดเลยครับว่าต่อไปผมจะตัดเงินพิเศษองค์กรอิสระทำไมผมเป็นคนไทยผมต้องเสียภาษีเป็นเงินเดือนประธานปปชแล้วต้องมีเงินประจำตำแหน่งให้ท่านอีกเดือนละ 50,000แล้วต้องจ่ายเงินเป็นค่ารถเบนซ์ให้ท่านอีกคันละ10 ล้านแล้วต้องจ่ายค่าสูตรท่านอีกปีละ 60,000ไอ้อย่างเงี้ยรัฐบาลกล้าตัดไหมครับคำตอบคือไม่กล้านี่แหละคือปัญหาประเทศไทยคือจะเก็บตังค์เราเพิ่มจะเก็บตังค์เราเพิ่มแต่การตัดคนที่ใช้เงินที่สุดในประเทศนี้เนี่ยไม่กล้าตัดแต่ค่าข้าวสสซึ่งขอโทษนะกระจอกมากน้อยกระจอกใช้คำนี้เลยกระจอกครับอาจารย์ก็ผมพูดน้อยก็ได้กระจอกคือผมขอพูดแทนคนไทยครับว่าเราเห็นสภาพแบบนี้มันอึดอัดไงได้ฮะค่าไฟจะขึ้น400 หน่วยกลายเป็นคนรวยในประเทศนี้มันไม่ใช่แล้วว่าอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมเราก็วิเคราะห์แหละหลายคนก็บอกว่าพูดเนี่ยเก่งแต่พูดลองไปบริหารบ้างสิโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยววันหนึ่งให้ไปก็เอานะหลายคนบางคนอาจจะไม่รู้จักนะอาจารย์ประกิตที่นั่งอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมครับมีผลงานของอาจารย์ไหมเอาเปิดโชว์หน่อยนิดนึงถ้าผลงานอันนี้ออกมาคุณก็จะรู้เลยว่าอันนี้คือหนึ่งในพี่แมวเนี่ยเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมได้แคมเปญการเมืองของอาจารย์แคมเปญอะไรฮะเปิดมาตันจำนี่ได้ไหมชาวกรุงเทพทำงานนี่คือผลงานของอาจารย์เสื้อนะครับแคมเปญทำงานแต่มันคือการสื่อสารเขาช่วยแคมเปญให้คุณชัดชาติที่อาจารย์ชัดชาติใส่นะครับคุณผู้ชมแล้วรอบนี้เขาจะใช้บริการพี่มีเนี่ยอะไรนะครับผู้ว่าต้องมีการเลือกประชุมเขายังให้เป็นความลับบ้างสิอันนะเป็นความลับแสดงว่ามีแสดงว่าไปยิ้มด้วยเนี่ยยิ้มหวานด้วยเนี่ยยิ้มหวานเรื่องทุเรียนเขาบอกประชุมทุกวันพฤหัสจริงไหมอะไรนะเขาบอกทีมชาติชาติประชุมทุกวันพฤหัสจริงไหมโอ้ยคุณก็อย่าไปผมอะไรคุณจะให้ผมพูดอะไรพรุ่งนี้ไปประชุมกับเขาไหมฮะวันละอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเสริมข้อมูลนิดนึงนะฮะอาจารย์ประกิตพูดเกี่ยวกับเรื่องของประเทศไทยขายทุเรียนนะครับปี 2568 กระทรวงพาณิชย์ออกมาเปิดเผยถึงมาตรการดูแลสินค้าผลไม้โดยเฉพาะกลุ่มทุเรียนพบว่าแต่ละปีสามารถสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศได้มากกว่าปีละ 150,000 ล้านบาทเฉพาะทุเรียนนะในปี 67 มีมูลค่าส่งออกรวมนะฮะส่งออกเนี่ย 175,600 ล้านบาทครับอันนี้เสริมข้อมูลที่อาจารย์ประกิตพูดไปก่อนหน้านี้นะครับคุณผู้ชมครับเอาละผมขอนิดนึงประเด็นทรัมป์ได้ไหมประเด็นทรัมป์นะประเด็นทรัมป์หรือเอาประเด็นอะไรอีกเขาบอกว่าขายของเหรอแต่จริงๆ
ปล่อยคลิปทรัมป์ก่อนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่สร้างคนที่สร้างกระแสได้ตลอดเวลานะทางการเมืองเพราะนั้นเป็นแคมเปญเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจ จริงเขาคือโดยตัวท่านประธานาธิบดีเขาเรียกว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยจริงๆเขาเป็นคนที่เขาเครียดแคมเปญของเขาเองเก่งอยู่แล้วนะ พี่แมวให้ขอดูคลิปก่อน โอเคคุณไม่ทำพิธีกรเนี่ยมันเขาจะคุยก่อนดูคลิปแล้วเนี่ย แต่จริงๆไปดูครับ พอดีเมื่อกี้ดูคลิป อินเป็นดราม่าครับในงานรับรอง King Charles ขณะที่สมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 และสมเด็จพระราชินีคามิล่ากำลังทำการจับมือทักทายผู้ที่เข้ามาร่วมงานนะครับก็ได้มีภาพของโดนัลด์ทรัมป์เดินตัดหน้านะครับตัดหน้าสมเด็จพระราชินีคามิล่าเดินตัดหน้าเฉยๆเลยถ้าดูปฏิกิริยาของพระองค์ท่านกับสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์นะฮะงงฮะผมต้องใช้คำนี้ใช้คำสามัญนะฮะขออภัยท่านยืนทรงเงื้องทรงอึ้งคุณผู้ชมทรงพะเงิบ คือภาษากายมันแสดงอะไรหลาย ๆ อย่างได้เลยคือไม่ได้สนใจไม่ได้หลายคนทำไมมารยาทไม่ดีเลยมันมารยาทไม่ดีหลายคนถามว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเขารู้จักคำว่ามารยาทหรือเปล่าเลยยังไม่รู้เลยนะผมคิดว่าเขารู้จักคำว่ามารยาทแต่เขาอาจจะคิดว่าเขาเนี่ยคือประมุขของประเทศเพราะเขาใหญ่กว่าควีนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะต่อให้จะเป็นควีนหรือไม่ควีนใช่แต่คือไม่มีมารยาทใช่ต้องมีนิดนึงแต่ในความคิดทรัมป์เนี่ยผมเขาคิด โอเคเดี๋ยววิเคราะห์เพิ่มเติมขออนุญาตใช้โอกาสตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมขออนุญาตมอบของให้นะครับได้แล้วโอ้โหขอบคุณครับแต่ทรัมป์เป็นผู้นำที่แย่นะแบบอายอ่ะคือแบบป่าเถื่อนอะไรก็ไม่รู้ขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มามี3 ส่วนที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆนะครับไมบาซินต่อจากไมบาซินเลยนะครับนี่คือยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะครับมอบให้ท่านละแพ็คเลยนะครับขอบคุณนะครับพี่ศักดาครับขออนุญาตนะครับท่านครับผมเอาไปให้ชาวสวนที่เครียดได้ไหมครับได้ฮะเพราะชาวสวนจันทบุรีเครียดมากคุณต้องให้สุปจีก่อนคุณสุปจีก่อนสุปจีน่าจะต้องโหงั้นผมขอพี่แม่ไปให้ด้วยแล้วกันต้องให้แกสักโหลนึงครับแต่วันนี้ขอแนะนำนะครับจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันก็คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆนะครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันเลยฮะคุณผู้ชมครับนี่ฮะนี่คือยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลนะครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับยาธาตุน้ำขาวแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่จาก HK Pharmaceutical นะครับขอบคุณนะครับยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับประมาณนี้เนาะโอเคอ่ะวิเคราะห์กันหน่อยฮะครับการสื่อสารแคมเปญนี่คือเราทำแคมเปญคืออย่างนี้นะทรัมป์เนี่ยดีไม่ดีไม่รู้แต่เรื่องคอมมิวนิเคชันเขาอะหรือการสร้างโอกาสให้ตัวเองแล้วก็เกิดการพูดถึงนี่เรียกว่า Talk of the Town เนี่ยผมคิดว่าอันนี้เขาทำได้ success นะครับคือเขาเรียกว่าชอบหาประเด็นในการก็เลยนะในการทำให้ตัวเองเนี่ยเขาเรียกนะได้รับการพูดถึงอยู่บ่อยๆแล้วผมคิดว่าโดยตัวเขาเองเนี่ยเขาเป็นที่คนที่สื่อสารได้ดีนะดีเลวในแมสเสจที่เดี๋ยวว่ากันแต่หมายถึงว่าวิธีการสื่อสารเขาเนี่ยไม่ว่าจะการใช้เครื่องมือแบบ X ก็ดีหรือเขาเรียกนะการที่ไปพูดในที่ต่างๆการแสดงสัญลักษณ์ในที่ต่างๆนี่ผมคิดว่าเขาเป็นคนที่สื่อสารให้เขาเลยนะกับโลกเนี่ยให้ได้รับสารที่เขาต้องการใช่อันนี้คือต้องบอกว่าเขาเก่งครับผมไม่กล้าไม่อยากพูดคำว่าเขาเก่งเดี๋ยวคนเข้าใจว่าผมแนะนำให้คนทำแบบเขาแต่ผมว่า
เขาเป็นคนกล้าทำความป่าเถื่อนเพื่อให้ตัวเองได้โชว์ความเป็นผู้นำเขาเป็นคนกล้าแสดงความกักขระนี่แรงปะ มันมีอะไรแรงเกินไป เขา สำหรับโดนัลด์ทรัมป์ เขาเป็นคนที่กล้าทำสิ่งที่มัน impolite และ improper โอเค นะครับในเหตุผลเพื่อให้เขาได้แสงและสปอตไลท์เขาเป็นคนที่เป็นแบบนี้มานานนะครับหนังฮอลลีวูดจำนวนมากที่ถ่ายที่ทรัมป์ทาวเวอร์เนี่ยทรัมป์ขอผู้กำกับว่าเขาต้องอยู่ในซีนนะครับคุณเคยดูโฮมอโลนป่ะทรัมป์ขอไปอยู่ในซีนนะมีคนกี่คนเป็นแบบนี้ อาจารย์มีแผนที่จะไปสหรัฐอเมริกาหรือเปล่าครับในช่วง 2-3 ปี มีแผนจะไปฮาวาย มีแผนใช่ไหมครับ ครับ ต้องลบคลิปออกให้หมดนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยว ไม่เป็นไรครับผมไม่สนใจครับ โอเค คือผมว่าที่ผมบอกเขาเก่งคือหมายถึงว่าคือทรัมป์เนี่ยคือถ้าภาษาโฆษณานะภาษาโลกโฆษณาเนี่ยที่เวลาเราพูดถึงไอ้ต้องทำแคมเปญให้ Talk of the Town เนี่ยจะ Talk of the Town ก็ต่อเมื่อไปไต่อยู่บนเส้นที่จะเกิดการถกเถียงว่าดีหรือไม่ดี นี่คือ Talk of the Town นี่คือ Talk of the Town ถ้าคุณไปดูพวกแคมเปญที่ Talk of the Town เนี่ยจะไต่เส้นนี้ตลอดเส้นที่แบบเกิดการถกเถียงหรือเขาเรียกนะเฮ้ยข้ามไปอีกนิดนึงก็จะละเมิดอะไรบางอย่างเนี่ยคือทรัมป์จะเดินอยู่บนเส้นนี้ตลอด แล้วทำอย่างนี้มา แล้วทำมา 20-30 ปีแล้วด้วย 30 ปีแล้ว ใช่ คุณศักดา เห็นด้วยกับอาจารย์เลยนะทรัมป์เนี่ยมีบุคลิกอยู่สองอย่าง คือ หนึ่งเขาสร้างความเป็นตัวตนแล้วก็เป็นนักคิดอยู่ตลอด ซึ่งจะทำให้เขาเรียกว่าสร้างภาพจำ ครับ ข้อสองเนี่ยเขาเป็นคนที่สื่อสารได้ตรงกับที่เขาต้องการเขาเป็นคนที่สื่อสารคือ อยากจะให้คนเข้าใจรู้สึกเห็นภาพจำยังไง แล้วเขาสื่อสารได้ตรง โดยบางครั้งและหลายครั้งด้วยซ้ำไปที่ใช้การสื่อสารแบบ ไม่ได้สนใจในเรื่องของจริยธรรมคุณธรรมหรือความเดือดร้อน ครับ เสียหายของใคร ขอให้ตรงเป้าที่เขาต้องการเท่านั้น ผมเสริมอาจารย์ คื สิ บุค โร ลิก จน์นิดเดียวนะเขาอาจจะเป็นนักสื่อสารที่ดีแต่นิสัยเลว ไม่ผมคิดอย่างนี้ ผมว่าเราประเมินเขาสูงเกินไป ผมคิดว่าเขาเป็นคนแบบที่เขาไม่กีฟอ่ะ ครับ คุณทินมันมี ไม่ give มันมี four letter words นะครับเขาไม่กีฟอ่ะ เข้าใจ แล้วก็คำนั้นน่ะอยากทำอะไรก็ทำผมคิดว่าเขาเป็นมนุษย์รายวันที่อยากมีคอนเทนต์ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเข้าใจว่ามีคนวิเคราะห์ไว้ใน The Atlantic แล้วก็ New Yorker ว่าในที่สุดเราทำไม่ได้คิดอะไรหรอก แต่ผมเนี่ยไม่เชื่อว่าเขาเป็นคือคนหลายคนบอกว่าเฮ้ยเขาเป็นคนบ้าอะไรก็แล้วแต่นะแต่ผมว่าไอ้ภายใต้ความบ้าเขาเนี่ยเขามี objective คือเขาไม่ได้อยู่ดีๆเขาจะบ้านะผมคิดว่าไอ้ภายใต้ความบ้าเนี่ยเขามี objective เขามีวัตถุประสงค์ในการบ้า แต่คนบ้าก็มีวัตถุ อาจารย์ครับ ถูก อาจารย์พี่ทินอาจารย์ชิโรจน์ผมมีเพื่อนเนี่ยได้เป็นซิติเซนที่อเมริกาแล้ว ที่อเมริกาเขาบอกเลยว่าเขาชอบทำแล้วคนที่เป็นรีพับลิกันเนี่ยตอนนี้แห่มาชื่นชมมากเลยว่าถ้าไม่มีทำนะวันนี้จะไม่มีอเมริกาที่โดดเด่นได้ขนาดนี้ ในขณะที่เขาผมว่าเขาเพื่อนผมคนนี้เนี่ยคบกันมาเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ก้าวหน้านะมีความรู้ด้วยนะ แล้วไปอยู่อเมริกา ไปอยู่ทั้งครอบครัวเลย ไปอยู่มา 30 ปีแล้วไม่กลับเมืองไทยแล้วอ่ะเขาพูดแบบนี้ผมก็ยังก็เลยต้อง เขาก็ยังมีแฟนเขามีแฟนคลับเลยล่ะ แฟนเขาจะอยู่ตรงกลางๆ และอย่าลืม ประเท นะ ศ สิ่งที่เขาทำได้เนี่ยอเมริกากำหนดให้มีประธานาธิบดีไม่เกิน2 สมัยทำเป็นนายประธานาธิบดี2 สมัยได้นะ ก็2 สมัยนี่สมัยที่2 ก็ไม่ธรรมดา เขากำลังจะพยายามที่จะหาทางในการให้ เป็นสมัยที่ สมัยที่3อีกก็อันนี้ก็ว่ากันไปคุณผู้ชมครับ แต่ที่แน่ๆมันมีภาพเดี๋ยวทิ้งท้ายในประเด็นนี้นิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับก็ที่งานรับรอง King Charles นี่แหละฮะปรากฏว่ามันเกิดภาพนี้ขึ้นมาเป็นภาพที่มีการเขียนแคปชั่นโดยทำเนียบขาวจุดชนวนดราม่าเขียนขึ้นคำบรรยายภาพว่า Two Kings นี่นะฮะที่วอชิงตันดีซีนะครับเมื่อวันที่ 28 เมษายนสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในสหรัฐหลังทำเนียบขาวเผยแพร่คำบรรยายภาพนี้นี่ครับเขียนว่า Two Kings การพบกันระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 ว่า Two Kings ก็คือกษัตริย์ 2 พระองค์เท่านั้นแหละคุณผู้ชมโซเชียลวิจารณ์กันสนั่นนะฮะบอกว่าเหมาะสมหรือไม่ขัดต่อหลักการประชาธิปไตยของสหรัฐหรือไม่และการที่ทรัมป์ไม่ใช่ครั้งแรกที่ออกมาลักษณะแบบว่าตัวเองเป็นประมุขแบบเป็นคิงอ่ะแม้แต่กระทั่งจะเป็นพระเจ้าเลยด้วยซ้ำในบางโอกาสนึกออกไหมครับจริงๆผมว่าประโยคนี้เขาต้องการชาเลนจ์ในกลุ่มที่ประท้วงเขาโนคิง ใช่ คือถ้าผมอ่านจากประโยคนี้นะเขาต้องการชาเลนจ์ไปที่การเดินขบวนของกลุ่มโนคิงว่าอเมริกาไม่มีกษัตริย์แล้วทำตัวเป็นกษัตริย์คือทำเด็กเก่งเรื่องนี้คือในการใช้ True Social ในการใช้ X
แล้วผมคิดว่าอย่างภาพก่อนหน้านี้เนาะที่ทรัมป์เดินตัดระหว่างคามิล่ากับคิงชาร์ลส์เนี่ยคือจริงๆถ้าเราย้อนกลับไปนิดหนึ่งเนาะประเด็นของอังกฤษกับอเมริกาเนี่ยตอนก่อนที่จะเกิดสงครามอ่าวเนี่ยคือจริงๆนายกรัฐมนตรีอังกฤษนี่โดนวิพากษ์จากทรัมป์เยอะมากๆนะว่าแบบเฮ้ยคือไอการร่วมเคียงบ่าเคียงไหลในฐานะพันธมิตรเนี่ยคือพูดง่ายๆถ้าพูดเป็นภาษาสั้นๆเนี่ยนะคืออังกฤษขี้ขาด เพราะเขาไม่ร่วมด้วย ไม่เข้าร่วมด้วย ไม่สู้ แล้วก็ไม่สู้แล้วก็คือทั้งนั้นนี่คือทรัมป์เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยคือแล้วก็จะทวงบุญคุณว่าอเมริกาเนี่ยเคยซัพพอร์ตอังกฤษในช่วงสงครามโลก เราต้องอย่าลืมว่าในรูปแบบของการปกครองเนี่ยอเมริกาเนี่ยเขาก็ถือว่าประธานาธิบดีเป็นประมุขนะซึ่งในรูปแบบอื่นเนี่ยประเทศอื่นเนี่ยประมุขของรัฐประมุขของประเทศก็เรียกแตกต่างกัน แล้วก็อยู่ในฐานะที่แตกต่างกันฉะนั้นความเข้าใจของคนอเมริกาผมไม่ได้ถึงขนาดสนับสนุนนะแต่มองในบริบทอย่างนี้ว่า การที่เขาคิดว่าเขาก็เป็นประมุขของประเทศนี้ฐานะเทียบเท่าครับใช่แต่ว่าเขาไม่ใช่คิงเขาเป็นประธานาธิบดีเขาเป็น president ก็แล้วแต่ชื่อเรียกก็แล้วแต่ชื่อเรียกมันปรัชญามันแตกต่างอย่างนี้พี่คือว่าอเมริกาเริ่มต้นมาด้วยการปฏิวัติตัวเองจากอังกฤษแล้วก็ปฏิวัติจากการปกครองแบบกษัตริย์ของอังกฤษอเมริกาที่เกิดขึ้นคือต่อต้านอาณานิคมของกษัตริย์อังกฤษเพราะฉะนั้นผมว่าทรัมป์ทำในเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่าอเมริกาไม่มีกษัตริย์ประมุขของประเทศไม่จำเป็นต้องเป็นกษัตริย์ประมุขของอเมริกาคือประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้งอันนี้มันขัดต่อขัดทุกอย่างผมว่าขัดแม้กระทั่งถ้าเกิดฟาเธอร์ฟาวเดอร์ของอเมริกาทั้งหมดเกิดขึ้นมาโทมัสเจฟเฟอร์สันเบนจามินแฟรงกินคงแบบเฮ้ยไอ้นี่ไม่ใช่อเมริกาอย่างที่เราต้องการแล้วตอนนี้มันเป็นเรื่องอ่อนไหวมากมาเขาผมวิพากษ์วิจารณ์มากเลยเขียนคำว่าทูคิงแต่ว่าผมอย่างที่ผมบอกว่าทรัมป์เนี่ยเป็นคนกวนประสาทคือหมายถึงว่าไอ้เขียนทูคิงเนี่ยบอกว่าต้องการกวนประสาทไอ้คนที่ประท้วงนั่นแหละแต่ว่าแต่ผลสุดท้ายแต่ไอ้ประโยคนี้อย่างที่อาจารย์สิโรจน์ว่ามันไปขัดหลักการในการเขียนรัฐธรรมนูญอเมริกาผมว่าเขาไม่ได้เป็นคนประสาทแต่เขาเคยทำเรื่องอย่างเช่นเขาพยายามจะปลุกม็อบยึดทำเนียบอะไรอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเขามีอเจนดาที่เขาสามารถทำลายระบบได้ครับอันนั้นก็เป็นสหรัฐอเมริกาคุณผู้ชมครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าตกลงกับอิหร่านนี่จะยังไงต่อนะเราก็คงต้องเดินหน้าต่อไปแต่รีแอคที่เขายืนกับคิงชาวนี่ผมคิดว่าเขาโอ้โหตอนนี้เขาเจ้าโลกมากนะใช่เขารีแอคของเขานะฮะกับภาษากายเขานะครับเดี๋ยวรอดูกันต่อไปคุณผู้ชมวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้ง3ท่านมากๆเลยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามนะครับทั้งหมดนี้คือถงไปเถียงลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคครับ